เมื่อคนตายมาหาถึงบ้านวันนี้ผมจะพาทุกคนมาวิเคราะห์เจาะลึกทุกซอกทุกซอยของหมู่บ้านลัดดาแลนด์ศพหญิงสาวชาวพม่าโดยนำศพไปยัดใส่ไว้ในตู้เย็นอีกด้วยนะครับวันนี้หมู่บ้านเรามีคนตายด้วยล่ะหมู่บ้านไหนก็มีคนตายทั้งนั้นน่ะเพียงแต่เราไม่รู้เองบ้านพ่อมีผีรักมันมากใช่ไหมบ้านหลังนั้นอ่ะไอ้กูนี่มากินนี่มากินนี่มากินสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับวันนี้ช่องขอเปิดคลิปต้นปีด้วยลัดดาแลนด์ถือเป็นหนังสยองขวัญที่หลายคนชอบแล้วก็บอกว่าน่ากลัวมากเอาจริงปะตัวผมเองเนี่ยจำอะไรเกี่ยวกับลัดดาแลนด์ไม่ได้เลยจำได้ลางๆแค่ว่ามีตัวละครย้ายบ้านใหม่หมู่บ้านมีคนตายแล้วก็เจอผีแค่นั้นด้วยความที่ตอนนั้นดูครั้งแรกมันเด็กเนาะและตอนนั้นมีความคิดที่แบบค่อนข้างจะแย่หนังดราม่าหน่อยๆและกับลัดดาแลนด์เนี่ยมันดราม่าตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็จำอะไรเกี่ยวกับมันไม่ได้เลยแต่ถ้ามาดูตอนนี้ผมคิดว่าความรู้สึกผมจะเปลี่ยนไปแน่นอนขอตัวไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวมาเฮ้ยมันดีอ่ะมันดีมากชอบเลยเลิฟเลยคือก่อนที่จะดูอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยผมจำได้ว่าเรื่องราววุ่นวายอีลุงตรงนังในหนังเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะผีมาขินเว้ยผมจำได้แบบนั้นแต่ปรากฏว่าพอมาดูเอาเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าลัดดาแลนด์มันแทบจะตัดผีออกไปได้เลยอ่ะอันนี้ชมนะในแง่ของบทเนื้อเรื่องความกลมของตัวละครผมชอบมากซีนผีหลอกก็ชอบตอนนี้เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงชอบกันมาดูแล้วแบบเลิฟเลยความรู้สึกต่างจากตอนนั้นลิบลับเลยก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะรู้สึกชอบไงผมแนะนำเลยถ้าทุกคนมีหนังที่รู้สึกว่าตัวเองเคยดูแล้วไม่ชอบเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยให้กลับมาดูมันอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีบางเรื่องที่รู้สึกแบบผมก็ได้อันนี้แอบว้าวจริงเดี๋ยวจะลองกลับไปดูหนังหลายๆเรื่องที่ตัวเองบอกว่าไม่ชอบและสำหรับลัดดาแลนด์นั้นมีหลายอย่างที่น่าจะคาใจทุกคนรวมไปถึงตำนานลัดดาแลนด์สรุปมีจริงไหมหมู่บ้านนี้ซึ่งแอบไปเห็นความเห็นที่ค่อนข้างหลากหลายบอกว่าหนังไปบิดเบือนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับลัดดาแลนด์มั่งซึ่งส่วนตัวผมมองว่าขึ้นชื่อว่าหนังเนาะเราจะเชื่อทั้งหมดในนั้นไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ความจริง 100% อยู่แล้วยิ่งหนังที่บอกว่าเรียนมาจากเหตุการณ์จริงเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจริงเต็มร้อยเนาะยิ่งกับเรื่องนี้แล้วด้วยเขาเรียนมาจากตำนานเรื่องเล่าเขาไม่ได้เรียนมาจากลัดดาแลนด์ที่มีอยู่จริงๆแน่นอนว่าเราหาแฟกต์อะไรไม่ได้อยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนลองมองกันใหม่คือการเชื่อหนังยิ่งหนังที่บอกว่าเรียนมาจากเหตุการณ์จริงนะหนังที่อิงประวัติศาสตร์คนมักจะจำประวัติศาสตร์เหล่านั้นจากหนังเรื่องนั้นๆส่วนตัวผมมองว่าถ้าดูหนังจบแล้วเราควรมาหาต่อว่าประวัติศาสตร์เรื่องนั้นหรือเรื่องจริงเหตุการณ์จริงนั้นเนี่ยมันมีหลักฐานอะไรบ้างมีมุมมองไหนบ้างเวนี้น่าจะมีประโยชน์กว่าก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงประเด็นนี้กันอีกทีนึงภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 เมษายน ปีพ.ศ. 2554 กำกับโดยพี่โสพล ศักดาภิสิทธิ์ซึ่งณปัจจุบันเนาะนอกจากภาพยนตร์แล้วจะมีละครเวทีด้วยแล้วก็จะมีเป็นช็อตฟิล์มไซส์สตอรี่ของมะขินที่เล่าเรื่องราวก่อนการฆาตกรรมลัดดาแลนด์เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งก็จะมีป่านมีทีแนนลูกสาวคนโตแล้วก็นัดลูกคนเล็กที่ย้ายมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ณหมู่บ้านลัดดาแลนด์จังหวัดเชียงใหม่แรกๆมาทั้งหมดก็ดูจะมีความสุขบรรยากาศรอบๆสวยงามแต่ผ่านไปไม่กี่วันก็เกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมสาวใช้ขึ้นในหมู่บ้านความน่าสะพรึงบางอย่างก็ได้ค่อยๆย่ำกลายเข้าไปในทุกซอกซอยแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาเริ่มกันที่ต้นไอเดียแน่นอนมันมาจากตำนานลัดดาแลนด์ของเชียงใหม่ซึ่งที่เล่ากันเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องเล่าที่เป็นหมู่บ้านแล้วก็ไม่ใช่หมู่บ้านคือเหมือนในหนังเลยมีการฆาตกรรมแม่บ้านชาวเมียนมามีเรื่องเล่าการฆ่ากันตายในนั้นแล้วก็ในลัดดาแลนด์เนี่ยมันจะมีบ่อน้ำบึงใหญ่ๆอันนึงก็มีคนเล่าว่าเด็กที่ทำแท้งเถื่อนเนี่ยจะถูกเอาศพมาทิ้งไว้ในบ่อนี้คือแบบเป็นพันๆศพเลยวัยรุ่นสมัยนั้นก็ชอบไปลองของกันอันนี้ตำนานเนาะไม่ใช่แฟกต์เพราะหาหลักฐานอะไรไม่ได้เลยและที่บอกว่ามีศพอยู่ในบ่อก็คือไม่มีนะก็เป็นแค่เรื่องเล่าที่เล่าต่อๆกันมาซึ่งความจริงแล้วลัดดาแลนด์เนี่ยเป็นสวนดอกไม้แล้วก็ลานแสดงศิลปะวัฒนธรรมของเมืองเชียงใหม่คือสถานที่ท่องเที่ยวนั่นแหละแต่ปิดตัวลงถาวรเมื่อปี 2530 แล้วก็ถูกปล่อยทิ้งร้างไปพอกลายเป็นที่ดินรกร้างเนี่ยมันก็เริ่มมีเรื่องเล่าขึ้นวัยรุ่นเริ่มเข้ามาลองของลองดีเห็นผีจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรืออาจจะเกิดจากการปรุงแต่งก็สามารถเป็นไปได้มันก็เกิดการเล่าปากต่อปากกันขึ้นว่าที่ดินนะมีผีแล้วก็ถูกบิดไปบิดมากลายเป็นเรื่องของหมู่บ้านบ้างการฆาตกรรมบ้างซึ่งมีหลายรายการหลายแหล่งที่เขาไปสืบกันมาคือไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยการฆาตกรรมก็ไม่มีบ้านล้างในลัดดาแลนด์อะไรก็ไม่มีก็คือสรุปแล้วความจริงไม่มีอะไรเลยก็เป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยว
ที่ถูกปิดตัวไปเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็กลายเป็นที่รกร้างไปแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่หรือยังเนาะคนในพื้นที่เนี่ยเม้นบอกกันนะครับเหมือนเห็นมีคนบอกอยู่ว่าเขาปรับใหม่แล้วและพี่จิมพุ่มกับเนี่ยเขาก็บอกเองว่าเขาไม่ได้เอาโครงเรื่องจริงเกี่ยวกับรัดดาแลนด์มาใช้เลยถ้าทุกคนฟังมาถึงตรงนี้จะรู้ว่าในหนังเนี่ยไม่ใช่ที่เดียวกันเพราะเรื่องจริงมันไม่มีหมู่บ้านเนาะเพียงแค่เขาเอาตำนานที่เขาเล่าต่อๆกันมานั่นแหละเอาเรื่องสตอรี่ตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาต่อแล้วก็หยิบความขลังของชื่อรัดดาแลนด์เนี่ยมาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านแค่นั้นเขาไม่ได้หมายถึงรัดดาแลนด์ที่ถูกปิดตัวไปซึ่งอย่างที่ผมบอกมีหลายความเห็นที่บอกว่าหนังบิดเบือนความจริงอันนี้ต้องเข้าใจใหม่เนาะอย่างแรกไม่มีอะไรบิดเบือนความจริงได้ถ้าดูหนังจบแล้วไปหาข้อมูลหาหลักฐานอ่านหลายๆอย่างก็จะรู้ว่าความจริงมันคืออะไรเนาะอีกอย่างหนึ่งคือผู้สร้างเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้หมายถึงรัดดาแลนด์ที่เป็นที่ท่องเที่ยวในเชียงใหม่อย่างที่ผมบอกเราไม่ควรจำไม่ควรเชื่อทุกอย่างจากในหนังโดยเฉพาะคำว่าเรื่องจริงเหตุการณ์จริงคำว่าประวัติศาสตร์อย่างเรื่องอิงประวัติศาสตร์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วข้อมูลมันต้องเป๊ะกว่าหนังทั่วไปแต่เราไม่ควรจำทุกอย่างจากตรงนั้นเราควรไปหาข้อมูลเพิ่มดูต่อว่าจริงๆแล้วมันถูกบันทึกไว้ว่ายังไงบ้างมีหลักฐานอะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่ควรทำเพราะว่าหนังเนี่ยมันถูกสร้างมาเพื่อเอนเตอร์เทนเมนต์นอกเหนือจากบันเทิงแล้วเนาะนี่คือประโยชน์ที่หนังจะให้เราได้คือให้เราไปเรียนรู้ไปเรียนรู้ต่อมาพูดคุยกันต่อเหมือนคลิปนี้อย่างตอนนี้มีกระแสอีกเรื่องนึงคือเรื่องอะไรวะกิ่งแก้วจะมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์ที่บอกว่าหนังกำลังจะฟอกขาวฆาตกรหรือเปล่าแต่หนังยังไม่ได้ฉายนะก็มีคอมเมนต์ประมาณนี้ส่วนตัวผมก็มองแบบเดียวกันหนังอิงจากเรื่องจริงไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างในนั้นคือเรื่องจริงทั้งหมดมันอยู่ที่ผู้กำกับจะหยิบมุมไหนมาจะเอาด้านไหนมาดัดแปลงจะเอาตรงไหนมาเล่าแล้วก็จะสื่อออกมาแบบไหนอันนี้พูดตามแฟกต์เนาะคือมันไม่ได้มีกำหนดกะเกณฑ์หรือว่ากฎหมายกำหนดว่าหนังที่ based on true story เนี่ยมันต้องมีความจริงในนั้น 100% 80% 70% หรือเท่าไหร่มันอยู่ที่ผู้สร้างผู้กำกับล้วนๆแต่แน่นอนหนังที่จั่วหัวแบบนี้ต้องเผชิญกับสิ่งหนึ่งก็คือการตั้งคำถามจากสังคมแบบนี้แหละยิ่งเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟละเอียดอ่อนอย่างการฆาตกรรมเนาะก็จะมีคำถามมากมายผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะรู้สึกยังไงหนังจะฟอกขาวไหมก็เป็นสิ่งที่ภาพยนตร์ based on true story ต้องประสบพบเจออยู่แล้วก็ขอย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งรัดดาแลนด์ไม่ได้หยิบเอาเรื่องจริงของรัดดาแลนด์มาใช้เอามาใช้แค่ชื่อเป็นการพัฒนาบทจากตำนานที่เขาเล่ากันมาก่อนจะไปเส้นเรื่องหลักขอพูดถึงไซส์สตอรี่ของมัคคินก่อนตามไทม์ไลน์เนาะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณ10 วันก่อนที่ตำรวจจะเจอศพเปิดมาเราก็จะได้เห็นมัคคินกำลังทำงานอยู่ในบ้านฝรั่งก็มี voice over คุยกับแม่ถามว่าไอ้ตัวเล็กเป็นไงบ้างแม่ก็บอกดีแล้วคือคุยด้วยภาษาบ้านเขาแหละมัคคินเนี่ยมาจากเมียนมาเธอก็ย้ำกับแม่ว่าเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องห่วงนะแม่หนูทำงานบ้านมาดามแล้วก็ไปรับงานบ้านอื่นด้วยในหมู่บ้านเนี่ยมาดามเขากลับมาปีละครั้งเองก็เหมือนที่เรารับรู้ในรัดดาแลนด์เนาะว่ามัคคินเนี่ยดูแลบ้านนี้อยู่คนเดียวมัคคินก็บอกเดี๋ยวสงกรานต์เนี้ยหนูจะเอาเงินไปไถ่ที่นาคืนให้นะแม่นะก่อนจะวางสายไปหันมาหน้าประตูก็เห็นตัวละครที่ชื่อเจี๊ยบเนี่ยมายืนมองอยู่พอเข้ามาก็บอกว่าเอาเค้กมาฝากมัคคินอย่าลืมไปตัดหญ้าหน้าบ้านฉันนะวันเสาร์เนี่ยมัคคินก็คือฟังไทยไม่ค่อยออกอะแต่พูดได้นิดหน่อยก็ทำหน้างงๆแต่ก็รับปากไปอ๋อค่ะนางก็เดินออกมาจากบ้านกำลังจะไปทำงานบ้านพี่เกียรติก็คือข้างบ้านของทีในรัดดาแลนด์อะออกมาก็เจอพี่ยามชื่อแก้วอาสาไปส่งปั่นจักรยานกันไประหว่างทางก็ชวนคุยแต่มัคคินเนี่ยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่เราจะเห็นได้นะครับว่าพี่ยามเนี่ยชอบนั่นแหละพยายามเข้าหาพยายามจะจีบพอมาถึงบ้านอีตาพี่เกียรติก็คือนั่งมองตาเป็นมันเลยปันจะกลืนกินทำทีมาช่วยมัคคินบิดผ้านิดที่เป็นภรรยาเนี่ยก็กลับมาเห็นพอดีและดูจากลักษณะท่าทางก็คงรู้ตั้งนานแล้วแหละว่าผัวตัวเองเนี่ยแอบมองมัคคินก็เลยบอกว่าวันนี้พอแค่นี้แหละกลับบ้านไปได้แล้วก็ยื่นค่าจ้างให้มัคคินก็ดีใจกลับมาบ้านฝรั่งแล้วก็มานั่งนับเงินใส่กล่องเก็บไว้จังหวะนั้นเองยายเจี๊ยบเนี่ยมาหาบอกว่าขอยืมซอสมะเขือเทศหน่อยมัคคินก็เลยเดินไปหยิบมาให้พอออกไปปุ๊บนางก็มองไปที่กระป๋องปรากฏว่าเงินหายไปแล้วทีนี้รู้ได้ทันทีว่าอีคูนายเนี่ยเอาไปแน่นอนก็เลยวิ่งตามออกไปแล้วก็เริ่มโวยวายเงินมัคคินเงินมัคคินอยู่ไหนยายเจี๊ยบนี่ก็ทำเป็นไขสื่อชาวบ้านก็มองกันมีเรื่องอะไรกันวะคือนางเอาไปจริงๆนั่นแหละแต่จังหวะนั้นเนี่ยสามีเจี๊ยบออกมาไล่แล้วก็กันเข้าบ้านไปนางก็บอกก็นี่มันเงินฉันน้อยอุตส่าห์จ้างแกมาทำงานแกยังมาขโมยเงินฉันอีกเหรอมัคคินก็ร้องไห้เอาเงินหนูคือมาคือแบบโคตรน่าสงสารแต่นางก็ทำอะไรไม่ได้ไงคนในหมู่บ้านก็ไม่มีใครสนใจอะไรแค่มองดูไม่ได้มีใครมาช่วยอะไรแน่นอนพี่ยามรู้เรื่องก็เลยบอกมัคคินว่าไปหาตำรวจไหมแต่มัคคินเนี่ยไม่ยอมเพราะว่าเธอไม่ได้เข้ามาแบบถูกกฎหมายพี่ยามก็เลยอาสาไปส่งที่บ้านปรากฏว่าพอมาถึงบ้านตะเกียรตินี่มาหาบอกว่าจะเอาค่าจ้างมาให้แล้วก็ข่มขืนพี่แก้วเนี่ยกลับออกไปแล้วกำลังจะกลับเข้ามาอีกเพราะว่าเอามะม่วงมาฝากแต่ดันเข้าใจผิดไปเห็นจังหวะที่ตะเกียรติเนี่ยยื่นเงินให้พอดีก็เลยโกรธแต่ไม่ได้เข้าไปช่วยอะไรไม่ได้ทำอะไรพอแต่พี่เกียรติกลับมาบ้านนิดก็ถามเลยพี่ไปหามัคคินมาใช่ไหมตะเกียรตินี่ก็บอกถ้าใช่
แล้วจะทำไมนิดก็ร้องไห้ถ้าพี่ไม่เห็นแก่ฉันนะพี่น่าจะเห็นกับลูกบ้างถ้ายังทำอย่างนี้จริงๆนิดจะพาก๊อฟไปอยู่กับแม่ลุงเกียรติได้ยินอย่างนั้นก็โมโหเอาเตารีดมานาบหน้านิดพอวันต่อมามะขินก็โทรไปหาแม่บอกไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วแต่สิ่งที่แม่ตอบกลับมามันยิ่งทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งกว่าเดิมอีกแม่บอกว่าแกก็อดทนหน่อยสิถ้าแกกลับมาแล้วแม่กับน้องจะเอาอะไรกินเคยคิดบ้างไหมอย่าเห็นแก่ตัวถ้าไม่มีอะไรสำคัญก็อย่าโทรมามันเปลืองแล้วก็วางสายไปโอ้โหชีวิตคือคนคนหนึ่งมันต้องขนาดนี้เลยเหรอตอนฉันดูนี่แบบโอ้ยเอาจริงๆชีวิตจริงมันก็ยิ่งกว่าละครนะแย่กว่ามะขินในสังคมไทยเนี่ยมันก็มีก็คืนนั้นมะขินก็ไปนั่งเหม่ออยู่ที่สวนของหมู่บ้านเหมือนที่เคยทำทุกวันนั่นแหละพี่แก้วก็มาปลอบเธอก็เลยทนไม่ไหวร้องไห้กอดไปแต่คือตาแก้วเนี่ยชอบอยู่แล้วไงและด้วยอารมณ์ที่แบบไม่ปกติก็พยายามจะข่มขืนเจอมะขินเอาขวดฟาดไป1กลุ่มแล้วก็วิ่งหนีออกมากลางทางก็วิ่งไปเจอนิดก็เลยขอให้ช่วยปรากฏยายนิดหันมาเอาน้ำกรดสาดมะขินก็ร้องวิ่งกลับบ้านฝรั่งเอาน้ำล้างแต่ลืมล็อกประตูไงก็มีบุคคลปริศนาเดินเข้ามาทำร้ายตรงนี้เราจะเห็นแค่รองเท้าเนาะแบบใส่ทำงานสีดำแล้วก็ตัดไปเกิดเป็นเหตุการณ์ในรัฐดาแลนด์ที่มีตำรวจมาพบศพซึ่งจนจบแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครฆ่ามะขินแต่แน่นอนว่ามะขินน่ะคือผู้ถูกกระทำไม่ว่าจะจากเจี๊ยบจากนิดจากเกียรติหรือว่าแก้วและถ้าเรามาลองเดาเล่นๆใครกันแน่ที่ฆ่ามะขินส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเป็นแก้วเพราะดูจะมีแรงจูงใจมีโมทีฟมากที่สุดละเอานิสัยส่วนตัวแก้วก่อนแค่เห็นมะขินแล้วก็เข้าใจผิดเนี่ยมันเป็นความชอบที่แบบไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่ดูเหมือนอยากจะครอบครองอีตอนที่ไปเห็นมะขินและเข้าใจผิดตอนโดนข่มขืนน่ะเขาก็ไม่ได้แอคชั่นอะไรแต่แสดงออกว่าโกรธซึ่งเราก็ไม่รู้อีกว่าโกรธอิตาเกียรติหรือว่าโกรธมะขินที่ไม่ได้เป็นอย่างที่ตัวเองอยากให้เป็นพอวันเกิดเรื่องไหนมันง่ายนักใช่ไหมข่มขืนเลยอย่างเงี้ยก็โดนมะขินฟาดขวดใส่หัวอีกผมมองว่าจุดนี้เนี่ยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แก้วหลุดวงเล็บว่าจากที่หลุดอยู่แล้วเนาะแต่ไม่ได้แสดงออกแก้วอาจจะรู้สึกว่าทำไมกับไอ้เกียรติมันทำได้แต่กับกูทำไมทำไม่ได้อะไรแบบนั้นบวกกับการถูกทำร้ายร่างกายอารมณ์โกรธมันก็เลยตัดเหตุผลแล้วก็ตัดความเป็นมนุษย์ออกไปอีกสิ่งที่ซัพพอร์ตว่าแก้วเป็นคนทำเนี่ยคือตอนที่ตำรวจมาพบศพแก้วเป็นคนเดียวที่ปกปิดความเป็นตัวเองและไม่ได้อยู่ในชุดรปภแล้วคือลาออกมาแล้วนั่นแหละอาจจะลาออกตั้งแต่วันนั้นแล้วก็ใส่หมวกก้มหน้าก้มตาทำหน้าขมวดคิ้วด้วยความกังวลดูมีอะไรบางอย่างในใจมายืนดูอยู่ไม่นานก็รีบเดินออกไปต่างจากคนอื่นเนาะนิดก็ยืนดูเกียรติก็ดูเจี๊ยบกับสามีก็ดูแต่ทั้งหมดเนี่ยมองด้วยความที่เหมือนจะคาดไม่ถึงมีความประหลาดใจประมาณว่าเฮ้ยตายเลยเหรออะไรเงี้ยและคนที่เหลือเนี่ยผมมองว่าไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรมากพอที่จะฆ่ามะขินก็เลยคิดว่าแก้วนี่แหละเป็นฆาตกรก็ตรงนี้ใครมองยังไงสามารถเมนแชร์อะไรนะครับผมชอบอ่านเวลาทุกคนคอมเมนต์มันเหมือนเป็นข้อมูลที่แบบแลกเปลี่ยนความคิดดีอะเรามาดูประเด็นแรกที่ไซส์สตอรี่อย่างมะขินสะท้อนให้เราเห็นได้ชัดเจนก็คือความคิดทัศนคติของสังคมที่มีต่อคนต่างด้าวในประเทศไทยขอพูดถึง definition ของคนต่างด้าวก่อนตามพระราชบัญญัติการควบคุมการทำงานของคนต่างด้าวปี 51แล้วก็พระราชกำหนดการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวเมื่อปี 60เขาให้นิยามไว้ว่าคนต่างด้าวเนี่ยคือบุคคลธรรมดาซึ่งไม่ได้มีสัญชาติไทยคือเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นชาติไหนแค่ไม่มีสัญชาติไทยคือเรียกว่าคนต่างด้าวแล้วคำว่าด้าวเนี่ยแปลว่าดินแดนเพราะฉะนั้นคนต่างด้าวก็เลยหมายถึงคนต่างดินแดนแต่ถ้าถามคนส่วนใหญ่เนาะว่าคนต่างด้าวคืออะไรผมเชื่อว่าเกินครึ่งเนี่ยคิดถึงภาพแบบมะขินเลยเด้งขึ้นมาเป็นคนเมียนมากัมพูชาเป็นคนลาวอาชีพที่ทำก็แม่บ้านอาชีพใช้แรงงานไม่ห่างไปจากนี้เท่าไหร่คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสังคมไทยเนี่ยมักจะมี attitude ที่กดบุคคลเหล่านี้เสมออย่างในเรื่องเนาะตอนที่มะขินวิ่งออกไปจะเอาเงินคืนจากเจี๊ยบเนี่ยชาวบ้านก็มองกันเป็นตาเดียวแต่ไม่ได้มีใครสนใจจริงๆหรอกสนใจแค่อยากรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครอยากที่จะมาช่วยเหลือมะขินเลยหรือมาถามเลยว่ามะขินเป็นอะไรตอนโดนน้ำกรดสาดนี่ก็เหมือนกันไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของมะขินเลยเหรอหรือมีแต่ไม่ได้ออกมาช่วยหรือเปล่าเพราะเห็นว่าเป็นมะขินอันนี้ก็ไม่รู้เนาะก็ได้แต่ตั้งคำถามการที่มะขินเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายเนี่ยอันนี้เรื่องหนึ่งแต่ถ้าเรามองแบบมนุษย์ให้เป็นมนุษย์เท่ากันถามว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเรื่องปกติที่มะขินควรจะได้รับหรือเปล่าเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่ถูกกระทำขณะนี้ไม่ได้รับการสนใจใยดีอะไรเลยเป็นเรื่องปกติหรือเปล่าที่เราจะไปทำอะไรกับคนต่างด้าวแบบไหนก็ได้ยิ่งรู้ว่าคนคนนั้นไม่ได้เข้ามาแบบถูกกฎหมายเนี่ยทีนี้ฉันจะไปขโมยเงินไปข่มขืนไปเอาน้ำกรดสาดยังไงก็ได้หรือเปล่าในความเป็นจริงแล้วคนต่างด้าวเนาะที่หมายรวมถึงทุกสัญชาติที่ไม่ใช่ไทยนะมีข่าวมากมายตามหน้าหนังสือพิมพ์ตามสื่อเข้ามาก่อปัญหาก่ออาชญากรรมแต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็นแบบนั้นปัจจุบันมักจะเกิดการเหมารวมว่าคนประเทศนั้นประเทศนี้ไม่ดีคนประเทศนี้เป็นภาระอย่างมะขินเนี่ยเป็นภาพสะท้อนทัศนคติที่แน่นอนว่ามันยังคงมีอยู่ในสังคมไทยอยู่นะตอนนี้มันจะมีอีกคำหนึ่งคือคำว่าแรงงานข้ามชาติ UN หรือองค์การสหประชาชาติเนี่ยกำหนดนิยามเอาไว้ว่าเป็นบุคคลซึ่งจะถูกว่าจ้างให้ทำงานกำลังถูก
ว่าจ้างหรือเคยถูกว่าจ้างให้ทำงานโดยได้รับค่าตอบแทนในรัฐที่ตนไม่ได้เป็นคนชาตินั้นยกตัวอย่างง่ายๆถ้าเราเห็นครูต่างชาติที่มาจากต่างประเทศเนี่ยมาสอนภาษาในโรงเรียนเขาก็จะถูกเรียกอีกแบบหนึ่งแต่พอเป็นภาพแบบมะขินปุ๊บกลับถูกเรียกว่าต่างด้าวทันทีจริงๆมันมีหลากหลายปัญหาเนาะที่เกี่ยวข้องกับแรงงานข้ามชาติเช่นการคอร์รัปชันการจ่ายสวยมีหมดในคลิป5แพร่งผมก็มีพูดไปบ้างนิดหน่อยไหนจะมีปัญหาเรื่องสิทธิสวัสดิการอีกคือผลสำรวจเนี่ยมองว่าคนไทยกว่าครึ่งนึงมองว่าแรงงานข้ามชาติไม่ควรได้รับค่าแรงไม่ควรได้รับสิทธิ์และไม่ควรได้รับสวัสดิการที่เท่าเทียมกับคนในประเทศแม้คนนั้นจะทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ตามก็เป็นสิ่งที่คนส่วนหนึ่งสะท้อนออกมาเหมือนกับมะขินในเรื่องที่ตายไร้ตัวตนแล้วก็กลายเป็นผีอยู่ในสังคมมีคนเห็นแต่ไม่ได้เทคแอคชั่นอะไรสุดท้ายก็หันหน้าหนีออกจากหมู่บ้านไปกันหมดเอาจริงๆในเชิงนโยบายกฎหมายที่มันกำหนดมาเนี่ยสิทธิพื้นฐานของแรงงานก็เทียบเท่าของไทยแล้วเนาะแต่ในการปฏิบัติอะคือผมก็เคยจับงานด้านนี้มาก่อนช่วงหนึ่งถามว่ามีไหมที่ไม่ได้ทำตามกฎหมายมีไม่ใช่ไม่มีคือมันมีปัญหาหลายอย่างเนาะทุกคนลองเสิร์ชไปดูกันได้ผมอาจจะชี้ชวนให้ดูไม่หมดแต่จะพูดถึงบางอย่างเช่นค่าแรงที่ไม่ได้ตามกฎหมายกำหนดขั้นต่ำชั่วโมงการทำงานวันหยุดสิทธิรักษาพยาบาลพอมันไม่ได้สวัสดิการหรือว่าสิทธิที่โอเคมันก็จะผูกโยงไปถึงการทำเอกสารปลอมขึ้นมาบัตรประชาชนปลอมนู่นนี่นั่นแล้วก็ผูกโยงไปถึงระบบการคอร์รัปชันจ่ายสวยเยอะแยะไปหมดซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็มีอยู่ในแรงงานของไทยมันก็ทับซ้อนกันไปมาแบบนี้จะแก้ยังไงก็แก้ไม่จบถ้าถามว่าผมคิดว่ามันจะทำยังไงได้บ้างตอบเลยว่าผมไม่รู้ แต่เห็นว่าหลายๆคลิปผมมักจะพูดจะสะท้อนจะทำให้เห็นมุมมองต่างๆซึ่งส่วนตัวเนี่ยมีหลายอย่างที่ผมเองก็เพิ่งรู้ตอนทำคลิปนี่แหละจากการรีเสิร์ชหาข้อมูลต่างๆก็เลยอยากให้ทุกคนรู้ด้วยว่าปัญหาในสังคมบ้านเรามันมีเยอะแยะมากมายและการแคะแงะออกมาจากหนังเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์ต่อการเรียนรู้เช่นกันก่อนไปเรื่องหลักของเราขอพูดถึงประเด็นนี้ก่อนมีหลายคนบอกว่าชอบคือทุกคลิปผมพยายามจะใส่ความรู้เกี่ยวกับการแพทย์การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเข้าไปเนาะอย่างน้อยๆก็ให้รู้ว่าถ้าเจอแบบนี้ในชีวิตจริงเนี่ยเราจะทำยังไงก็พยายามจะแทรกเข้ามาอย่างมะขินเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของน้ำกรดมันก็จะมีทั้งออร์แกนิกกับอินออร์แกนิกแอซิดซึ่งอันที่เราเอาไปสาดกันทำร้ายคนน่ะมันคืออินออร์แกนิกที่มีความสามารถในการกลั่นกร่อนค่อนข้างสูงมันจะมี3อันที่เราเจอได้ทั่วไปแล้วก็หาง่ายมากอันแรกคือไนตริกกรดดินประสิวมันก็จะใช้ในอุตสาหกรรมแทบทุกรูปแบบแหละไม่ว่าจากการเกษตรงานโลหะด้านการแพทย์เภสัชกรรมก็มีอยู่ที่เรามาประยุกต์ใช้อันต่อมาคือซัลฟูริกหรือกรดกรรมฐานก็เหมือนกันในอุตสาหกรรมแต่ที่เราน่าจะพอคุ้นกันคือน้ำกรดที่ใช้กับแบตรถมันคือการเอาซัลฟูริกแอซิดเนี่ยมาเจือจางกับน้ำกลั่นก็คือน้ำที่ถูกทำให้ควบแน่นจนกลายเป็นไอน้ำแล้วก็ถูกเปลี่ยนสถานะให้กลับมาเป็นของเหลวอีกครั้งอันที่3คือกรดที่เป็นไฮโดรคลอริกกรดเกลือก็ถูกใช้ในอุตสาหกรรมเอามาใช้ล้างคราบสนิมคราบสกปรกได้ทำความสะอาดสระน้ำพื้นต่างๆและอันที่เราเห็นในหนังเรื่องมะขินก็น่าจะเป็นไฮโดรคลอริกที่นิดเอามาล้างห้องน้ำแต่ผมไม่แน่ใจว่าปกติเขาเอามาใช้ล้างห้องน้ำกันหรือเปล่าคือผมก็ไม่เคยเห็นใครใช้ไงอันนี้ไม่รู้จริงแน่นอนทั้ง3อันเนี่ยราคาไม่แพงและมักจะถูกเอามาใช้ทำร้ายกันตามหน้าข่าวที่เราเห็นการสาดน้ำกรดเนี่ยตัวที่ใช้บ่อยสุดคือไนตริกเพราะการกัดกร่อนสูงมากแล้วเวลาโดนกรดพวกนี้ผิวเราจะเหมือนแผลเบิร์นแผลไฟไหม้ความเจ็บปวดทุกอย่างคือแบบอย่างนั้นเลยแค่ไม่เห็นไฟถ้าเราโดนสาดล่ะทำยังไงได้บ้างอันดับแรกซึ่งแทบจะเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำเวลาฉุกเฉินเลยเนาะคือการ call for help 1669จะโทรเองหรือเรียกให้คนช่วยก็ได้ให้คนอื่นโทรก็ได้แต่โทรไปก่อนพอ call for help ได้แล้วเอาน้ำผ้าน้ำผ้านำผ้าวะพอ call for help ได้แล้วเอาเสื้อผ้าที่มันโดนกดของเราเนี่ยออกถอดไปเลยตัดไปเลยแล้วตรงที่โดนกดห้ามไปถูห้ามขยี้ให้หาผ้าหรือทิชชู่ที่มันซับได้เยอะๆมาซับก่อนซับเอาสารละลายพวกนั้นออกมาให้ได้มากที่สุดอย่าเพิ่งราดน้ำเลยอย่าเพิ่งล้างน้ำเลยสมมุติอย่างมะขินเนี่ยโดนที่หน้าเนาะแล้วก็วิ่งไปล้างน้ำพอสารละลายมันโดนน้ำปุ๊บมันก็จะไหลลงมาตามตัวถึงมันจะถูกเจือจางด้วยน้ำก็ตามแต่มันยังคงกัดก่อนได้อยู่แล้วก็ระคายเคืองผิวเพราะฉะนั้นตามตัวที่โดนก็อาจจะแสบคันแล้วก็เบิร์นไปด้วยพยายามซับก่อนให้ได้เยอะที่สุดให้มันแห้งที่สุดสำคัญเลยคืออย่าขาดอย่าถูอย่าขยี้ต้องบางมือที่สุดแล้วค่อยผ่านน้ำและตอนล้างน้ำแกก็อย่าเปิดแรงไม่ใช่คว้าที่ฉีดตูดมาฉีดฟูดเงี้ยเนื้อหลุดนะพยายามเบามือให้ได้มากที่สุดล้างไปเรื่อยจนกว่ารถโรงพยาบาลจะมาความช่วยเหลือจะมาเพราะฉะนั้นอย่าลืมอันดับแรก call for help แต่อย่างว่าเนาะเกินครึ่งไม่มีสติแล้วจะทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องพูดถึงใครเลยฉันเองก็เป็นขนาดฉันทำงานด้านนี้มาเห็นคนไข้ใกล้ตายฉันไปช่วยฉันก็ยังมีแบบตกใจบ้างแต่หลังๆอาจจะเริ่มชินแล้วก็จะควบคุมได้แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำงานพยาบาลมาหลายปีแล้วสติก็อาจจะไม่ได้กลับมาเท่าเดิมก็อาจจะตกใจบ้างเน้นย้ำทุกคนละกันอย่าลืมอันดับแรก call for help ถ้าโดนน้ำกรดแบบนี้ถอดเสื้อผ้าที่โดนกดออกหาอะไรซับให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยล้างน้ำเบาๆล้างไปเรื่อยๆจนกว่าความช่วยเหลือจะมา
ทีนี้มาถึงแกนเรื่องหลักของเราหนังก็เปิดมาด้วยตัวละครอย่างทีที่กำลังจัดบ้านอยู่แบบตั้งใจมากแกะของใหม่จัดห้องนอนให้ลูกแล้ววันต่อมาทีก็ขับรถพาทั้งครอบครัวเนี่ยมาที่หมู่บ้านลัดดาแลนด์เพื่อมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็จะมีป่านลูกคนเล็กคือนัทลูกคนโตก็คือแนนแต่เราจะเห็นนะครับว่าเฟรมความสุขของครอบครัวนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่3คนมีแค่แนนที่ดูจะไม่เข้าพวกเท่าไหร่เธอก็นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างก็บ่งบอกได้ไกลๆนะครับว่าความสัมพันธ์คงไม่ค่อยจะดีนักมองไปก็เห็นอีกครอบครัวนึงที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกแล้วก็เผลอยิ้มขึ้นมาลึกๆแนนก็คงดีใจไม่น้อยแหละที่ได้มาอยู่กับพ่อแม่พอมาถึงบ้านปุ๊บนัทก็โอ้โหบ้านสวยจังเลยพ่อทีก็บอกมาถ่ายรูปกันก่อนแต่สิ่งที่แนนพูดเนี่ยทำเอาสะอึกไม่น้อยเลยผ่อนให้หมดก่อนแล้วค่อยถ่ายก็ได้นะแล้วก็เดินเข้าบ้านไปแอบแรงอยู่นะแต่เข้ามาในบ้านเนี่ยพอขึ้นห้องนอนปุ๊บมองไปที่ผนังก็เห็นดอกไม้ที่พ่อทำไว้ให้แต่ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าพ่อทำก็ยิ้มคงมองว่ามันสวยดีแหละป่านก็เข้ามาบอกพ่อทำเองเลยนะพอรู้แบบนั้นหุบยิ้มทันทีแม่ก็บอกว่าดีจังเลยห้องแนนเนี่ยเห็นภูเขาด้วยที่กรุงเทพไม่มีนะเนี่ยแบบเนี้ยแนนสวนทันทีแล้วแม่อยากรู้ไหมล่ะที่กรุงเทพมีอะไรมียายมีโรงเรียนมีเพื่อนป่านก็ถอนหายใจถามกลับว่าแล้วแนนเป็นคนเดียวที่ต้องทิ้งทุกอย่างมาได้ไงแนนสวนกลับมาอีกเกิดจะรักหนูอะไรขึ้นมาตอนนี้เห็นทุกทีมีไอ้นัทคนเดียวก็อยู่ได้ไม่ใช่เหรอแล้วก็หยิบรูปคู่กับยายขึ้นมาตั้งที่หัวนอนจุดนี้เราก็คงจะพอเดาได้แล้วเนาะว่าแนนเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ถูกเลี้ยงแล้วก็โตมากับยายแต่นัทที่เป็นลูกคนเล็กได้อยู่กับป่านแล้วก็ทีถ้าเราเป็นแนนเราก็คงเป็นปมในใจเหมือนกันเนาะซึ่งแน่นอนช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่ปมเหล่านั้นมันจะถูกแปลเปลี่ยนเป็นพฤติกรรมแล้วก็แสดงออกมาอย่างที่เราได้เห็นกันคือแนนเนี่ยชัดเจนว่ารักยายมากๆเพราะว่าโตมากับยายและในหนังเราจะไม่เห็นเลยว่ามีช่วงไหนที่มีความสุข4คนพ่อแม่ลูกเนี่ยจะมีแต่นัทป่านแล้วก็ทีที่มีความสุขส่วนแนนนั้นจะอารมณ์ประจอยตลอดแล้วมันก็จะมีซีนที่ป่านเก็บบ้านอยู่เนาะก็จะมีแก้ว4ใบที่เป็นตัวแทนของคนในครอบครัวแต่มีใบหนึ่งเนี่ยเป็นภาพแทนของแนนซึ่งตอนแรกมันถูกวางห่างออกไปป่านก็เลื่อนให้กลับมาเข้าร่องข้อลอยแล้วก็ยิ้มเล็กๆคือเป็นซีนดีไซน์ที่มันสื่อชัดนะเนาะผมชอบมากเลยและในลัดดาแลนด์เนี่ยมันจะมีอะไรแบบเนี้ยให้เราได้สังเกตปะปายตลอดทางเก็บบ้านอยู่แม่ก็โทรมาแม่ของป่านบอกว่าทำไมแนนมันต้องนั่ง2แถวกลับบ้านเองด้วยฉันให้รถแกไปใช้เพื่อให้รับหลานกลับบ้านไม่ใช่ให้ผัวไปใช้โทรมาก็ใส่เลยป่านก็พยายามบอกแนนมันโตแล้วแม่เด็กเล็กกว่านี้เขายังขึ้นกันได้เลยแต่พูดอะไรไปก็หาว่าป่านเนี่ยแก้ตัวแทนผัวป่านก็เลยบอกแม่ว่าแม่ต้องยุติธรรมกับทีเขาบ้างนะทีเขาซื้อบ้านได้ไม่เห็นแม่จะเคยชมเลยแม่ยายก็เลยตอบกลับมาว่าแล้วทำไมฉันจะต้องไปให้ความดีความชอบกับสิ่งที่มันสมควรจะทำอยู่แล้วด้วยล่ะคือแม่ยายเนี่ยจงเกลียดจงชังทีมากๆดูจากคำพูดคำจาแล้วมันจะมีช็อตหนึ่งที่แกบอกว่าถ้าป่านไม่ท้องขึ้นมาทีคงไม่ได้แต่งงานด้วยถึงตรงนี้เราก็พอจะเดาได้เนาะว่าคอนฟลิกต์ระหว่างทีกับแม่ยายเนี่ยน่าจะเป็นปมหลักๆของเรื่องเลยพอแม่พูดมาอย่างนั้นป่านก็โมโหก็เลยตัดบทแล้วก็วางสายไปแล้วเธอก็หันไปเห็นแมวดำตัวนึงเข้ามาในบ้านก็พยายามไล่แหละแต่น้องไม่ยอมออกจนมีเสียงกระดิ่งดังขึ้นนางถึงวิ่งออกจากบ้านไปแมวตัวนี้ก็ไปโดดขึ้นตักคุณยายคนหนึ่งข้างบ้านที่นั่งรถเข็นสั่นกระดิ่งอยู่ป่านก็มองออกไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นเนาะก็เห็นยายดูน่าจะป่วยเพราะว่าขยับกระดุกกระดิกอะไรไม่ได้ดูขยับได้แต่มือพอทีกลับมาบ้านปรากฏว่าไปเหยียบขี้แมวเข้าหันไปเห็นน้องดำตัวนี้ก็เลยโมโหแล้วก็หยิบรองเท้าเคลื่องไปใส่จนรองเท้าไปโดนรถของคนที่อยู่ข้างบ้านผู้ชายคนหนึ่งก็เดินออกมาเลยเฮ้ยอะไรวะมีอะไรเหรอคุณทีก็เลยบอกขอโทษนะครับพอดีผมปาแมวที่มันมาขี้บ้านผมตอนแรกอีตาคนนี้คือพี่เกียรติเนี่ยทำหน้าแบบดุเลยพอได้ยินงั้นอยู่ๆก็ยิ้มขึ้นมาอ๋อแมวผมไปขี้บ้านคุณเหรอผมขอโทษนะเดี๋ยวผมจัดการให้แล้วก็ตะโกนเรียกนิดภรรยาออกมาไปเอาไม้กวาดมากวาดให้เขาเอารองเท้าไปล้างให้เขาด้วยคือดูไม่ปกติสุดๆซึ่งป่านเนี่ยสังเกตเห็นได้แล้วก็เห็นรอยแดงที่คอของนิดเหมือนกับโดนทำร้ายมาเช้าวันต่อมาทีก็มาวิ่งออกกำลังกายบรรยากาศดีมากทุกคนใช้ชีวิตกันปกติเดินไปที่บ้านหลังนึงก็เห็นแม่บ้านกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ก็เลยเข้าไปทักถามถึงเรื่องที่เคยชวนไปทำงานที่บ้านตัวเองแต่แม่บ้านคนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรแล้วก็เดินหายเข้าบ้านไปทีก็งงอะไรวะพอตอนเย็นมาป่านไปรับนัดกลับจากโรงเรียนเดินเข้าหมู่บ้านมาปรากฏว่าต้องผ่านบ้านฝรั่งที่ทีไปทักแม่บ้านตอนเช้าตำรวจมากันเต็มคนมุงดูเยอะไปหมดแล้วก็ได้รู้ว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านหลังนั้นข่าวออกในทีวีตำรวจพบศพหญิงสาวชาวพม่าอายุประมาณ20 ปีถูกตีด้วยไม้หน้า3ตามร่างกายบริเวณใบหน้าเนี่ยถูกน้ำกรดสาดและถูกอำพรางศพยัดใส่ตู้เย็นป่านก็เล่าให้ทีฟังว่าหมู่บ้านเรามีคนตายด้วยนะเด็กพม่าที่ทำงานอยู่บ้านฝรั่งตรงหัวมุมทีได้ยินก็งงเป็นไปได้ไงวะเพราะตัวเองเพิ่งเจออยู่เมื่อเช้าแต่เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ป่านฟังเช้าวันต่อมาทีก็ออกมาวิ่งเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าวันนี้บรรยากาศแบบต่างจากเมื่อวานลิบลับผมชอบวิชวลตรงนี้มากเลยเอาจริงๆในความเป็นจริงเนาะพอมีคนตายในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีบรรยากาศอะไรสักอย่างที่เรารู้สึกได้ว่ามันเปลี่ยนไปรอบๆพื้นที่นั้นถึงของจริงมันอาจจะดูปกติมีแดดปกติแต่ในความรู้สึกของมนุษย์เราแล้วนี่แหละ
คือมวลของอะไรบางอย่างที่มันเข้ามากระทบจิตใจทีมองไปทางไหนก็ไม่มีคนออกมาแม้แต่คนเดียวรอบๆตัวก็ดูมืดๆครึ้มๆหมอกๆและเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้านมีคนนึงก็คือเจี๊ยบเนี่ยที่อยู่ในเรื่องมะขินอยู่ๆก็โวยวายกลางดึกขึ้นมาบอกมะขินมันมาแล้วก็กรีดถูกจับขึ้นรถไปโรงพยาบาลถ้าเอาตามมาเรื่องก็คงโดนมะขินหลอกกันแหละตอนแรกไปทำเขาไว้ขนาดนั้นทีก็ออกมาเห็นแต่เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ป่านหรือว่าแนนฟังเพราะกลัวแต่แนนแน่นอนยังไงก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านมีคนตายด้วยความที่ทั้งบรรยากาศมันน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆเนาะเกิดเรื่องแปลกๆในหมู่บ้านเขาก็เลยจัดงานทำบุญขึ้นป่านกับนิดก็ไปด้วยแหละแล้วก็ไปได้ยินเหล่าป้าก็คุยกันถึงขนาดมีคนขายบ้านทิ้งเลยนะเพราะเห็นมะขินมันเดินเข้าๆออกในบ้านเป็นใครก็อยู่ไม่ได้หรอกระหว่างพระสวดป่านก็สังเกตเห็นว่ามีองค์นึงมองไปข้างหลังด้วยสายตาแปลกๆเธอหันไปก็ไม่มีอะไรจนพระองค์นั้นเกิดอาการเหมือนตกใจอะไรสักอย่างช่วงแวบนั้นเธอก็หันไปมองปรากฏว่ามีใครบางคนยืนอยู่ในซอกเก้าอี้และคืนนั้นก็เกิดเหตุการณ์โจรขึ้นบ้านแนนเนี่ยกลับดึกบอกกับป่านว่าจะไปทำรายงานบ้านเพื่อนคือกลับมาเที่ยงคืนตี 1เลยแต่ทีกับป่านก็นั่งรอพอเข้ามาก็จะทะเลาะกันอีกแล้วทีเนี่ยเริ่มใช้อารมณ์มากขึ้นเรื่อยๆจนป่านบอกว่าเดี๋ยวป่านคุยเองเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ทีมีสภาพจิตใจที่มันไม่ค่อยจะปกติสักเท่าไหร่เหมือนจะคุมตัวเองไม่ได้วันต่อมาเขาก็ตัดสินใจไปซื้อปืนมาเก็บไว้เพื่อเอาไว้ป้องกันตัวซึ่งคนดูอย่างเราก็พอจะเดาได้ว่าอีปืนอันเนี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นในช่วงท้ายเรื่องแน่นอนมีวันนึงป่านก็แอบไปได้ยินตะเกียรติกับนิดเนี่ยทะเลาะกันโคมคามเสียงดังเลยแล้วก็ออกไปมองตามภาษาก็เห็นรอยเลือดที่เปื้อนอยู่คือหลังจากเนี้ยแนนก็จะกลับดึกทุกวันเพราะว่าอยู่บ้านแล้วไม่มีความสุขก็จะอ้างว่าไปทำการบ้านเพื่อนมั่งไปติวมั่งทำรายงานบ้านเพื่อนมั่งจนคืนนึงเพื่อนมาส่งแต่ด้วยความวัยรุ่นเนาะขอแวะเข้าบ้านฝรั่งหน่อยจะไปลองของบ้านหลังนี้ใช่ป่ะที่มันมีคนตายเนี่ยแนนก็บอกฉันไม่เข้าไปนะพวกแกเข้าไปเลยทุกคนก็เข้าไปแต่ด้วยบรรยากาศรอบๆนั้นตอนนั้นทำให้แนนต้องตัดสินใจเดินตามเข้าไปแล้วก็โดนผีหลอกไปตามระเบียบผมขอไม่เล่าดีเทลการหลอกแล้วกันเนาะถ้าใครอยากหลอนๆก็ไปดูเรื่องเต็มนะครับก็ไปเล่าให้พ่อฟังทีก็ไม่เชื่อตะคอกขึ้นเสียงใส่อีกความสัมพันธ์คือแย่แบบสุดๆระหว่างทีกับแม่ยายก็แย่อยู่แล้วทีกับแนนยิ่งแย่เข้าไปใหญ่วันต่อมาแนนกลับดึกอีกทีเลยแบบตามไปที่ห้องเพื่อนเลยมารับขึ้นรถแล้วก็ทะเลาะกันขึ้นมาในรถแนนก็บอกหมู่บ้านพ่อมีผีได้ยินไหมมันมีผีเป็นซีนนี้ทุกคนน่าจะจำได้ทีได้ยินอย่างนั้นก็โกรธเหยียบคันเร่งมิดเลยแล้วก็ไปจอดหน้าบ้านฝรั่งลากแนนเข้าไปในนั้นแล้วก็บอกไหนผีดูซิมันไม่มีเนี่ยจนแนนล้มลงเศษแก้วบาดมือเลือดออกก่อนจะวิ่งกลับบ้านไปทีถึงได้สติขึ้นมาแต่ระหว่างที่ทีจะออกจากที่นั่นเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับมะขินที่กำลังทำเพลงแล้วก็ออกมาล้างจานอย่างทุกทีสิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลอนเหมือนกันนะเห็นแวบๆแต่แบบคือน้องแนนเนี่ยทนพ่อตัวเองไม่ไหวแล้วเลยไปอยู่หอเพื่อนเสาร์อาทิตย์ถึงจะกลับทีก็เลยถามป่านปล่อยให้ลูกไปได้ไงป่านก็เลยบอกว่าถ้าไม่ให้ไปแม่ฉันจะมารับกลับกรุงเทพคุณจะเอาอย่างนั้นเหรอแล้ววันนั้นเองเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นคือทีเนี่ยโดนบริษัทลอยแพก็คือตกงานเงินชดเชยเงินเดือนที่ค้างไม่ได้อะไรเลยแต่เขาก็ไม่ได้บอกอะไรป่านระหว่างนั้นเนาะคุณมานพเจ้านายเก่าของป่านเนี่ยมาหาที่บ้านบอกอยากให้กลับไปทำงานด้วยเขามาเปิดบริษัทลูกที่เชียงใหม่คือตานพเนี่ยชัดเจนว่าชอบป่านแต่ป่านก็คงนับถือแค่เจ้านายลูกน้องเนาะซึ่งตาทีเนี่ยมาทันเห็นก่อนที่นพจะออกจากบ้านไปแล้วก็เริ่มเข้าใจผิดคิดว่าแฟนกำลังจะมีชู้กำลังนอกใจเกิดเป็นซีนในหัวของทีขึ้นมาคือหันไปยิงเลยด้วยความโกรธแล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คือปัญหาเรียกว่าหนักสุดๆบ้านก็ต้องผ่อนรายจ่ายอะไรเยอะแยะไปหมดแต่เขาเลือกที่จะเก็บเอาไว้คนเดียวแล้วก็เลือกที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวคนเดียวไม่พึ่งพาใครหาสมัครงานก็ไม่ได้ตรงนี้สะท้อนได้เหมือนกันเนาะคือไม่ว่าจะตอนนั้นหรือตอนนี้เนี่ยคนที่อายุเยอะๆก็หางานยากอยู่ดียิ่งตอนนี้อายุไม่เยอะก็หายากก็ตาทีเนี่ยไปสมัครเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งจนเกิดเป็นซีนสุดไอคอนิกซีนนี้มีวัยรุ่นมาขโมยของในร้านทีจับได้ก็เลยซัดเข้าไปเลยต่อยแต่เจ้าของร้านมาลังเอาไว้จนโจรมาหนีไปได้บอกว่าทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไงทำไมไม่ส่งตำรวจไปเลยนะผมไล่คุณออกทีก็เลยหันมากูไม่ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดกแล้วก็หันไปถูพื้นต่อ เป็นซีนที่ คือสงสารทีก็สงสารแต่มันตลก เป็นซีนที่เบรกอารมณ์มากคือตอนแรกเราจะรู้ว่าทีเนี่ยเงินเดือน 60,000 แล้วก่อนหน้านี้ป่านก็จะทำงานด้วยเนาะเพราะฉะนั้นครอบครัวนี้ก็จะมีเงินเก็บอยู่ระดับหนึ่งก็เลยยังพอรอดไปบ้างแต่แน่นอนมันก็หมดไปเรื่อยๆวันหนึ่งลูกพี่เกียรติชื่อก๊อฟเด็กก๊อฟนี่ก็ชอบมาเล่นกับนัดปกติอยู่แล้ววันหนึ่งก็มาเล่นเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่าไปขังนัดไว้ในตู้เสื้อผ้าไม่รู้เล่นกันในท่าไหนทีโมโหก็เลยบอกเกียรติลูกพี่มันจับลูกผมขังในตู้เนี่ยนี่ถ้าบ้านผมไม่มีใครอยู่จะเป็นยังไงอีตาเกียรตินี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยผัวตบลูกไป1 ทีเห็นงั้นก็อึ้งแล้วก็กลับบ้านไปแบบงงๆ
คือตอนนี้ทีก็จะแบบทำทีเป็นออกไปทำงานเหมือนปกติแต่จริงๆก็ไปทำร้านสะดวกซื้อนั่นแหละยังไม่ได้บอกป่านหรือบอกลูกไม่ได้บอกใครเลยเงินเก็บมันก็หมดลงเรื่อยๆวันนึงทีกลับมาบ้านก็เห็นปลอกคอของเฉาก๊วยมันตกอยู่คือก่อนหน้านี้หนังจะบอกเราว่าปลอกคอของแมวตัวเนี้ยมันจะมีกล้องสอดแนมที่จะคอยถ่ายรูปตามเวลามันเก็บไว้ในเมมทีก็คืออยากรู้เห็นตกก็เลยเอามาดูแล้วก็เจอเข้ากับปึ้งมาขินคือแอบน่ากลัวอยู่นะพอเปิดไปภาพสุดท้ายปรากฏว่าเห็นนัดกับก๊อฟเนี่ยพากันไปเล่นที่บ้านฝรั่งเห็นแบบนั้นก็วิ่งไปเลยนัดอยู่ไหนลูกเข้าไปในบ้านก็ไม่เจอใครหันไปเห็นตู้เย็นที่เขาอำพรางศพมาขินปรากฏว่ามันมีรอยเลือดหยดลงมาและตู้ก็เขย่ากึกเลยคิดว่านัดน่าจะอยู่ในนั้นเขาก็เลยจัดการแกะเทปออกทันทีแต่จังหวะที่กำลังจะเปิดตู้ป่านก็โทรกลับมาคุณอยู่ไหนเนี่ยนัดกลับมาแล้วนะจังหวะนี้แบบฉันแบบอิบอายแอวไอ้ตู้เย็นก็เปิดโพ่งขึ้นมาทีตกใจเอาเท้ายันไว้คือมันน่ากลัวก็น่ากลัวแต่มันแบบมันแอบตลกอยู่นะสินะแล้วก็วิ่งกลับมาบ้านก็อีหลอบเดิมโมโหมาโวยวายกับตะเกียรติว่าก๊อฟเนี่ยลูกมึงเนี่ยไปหลอกลูกกูเข้าบ้านฝรั่งแล้วก็ทะเลาะกันทีโดนผลักไปกระแทกรั้วศอกเป็นแผลเลยกลับมาบ้านก็มาเห็นอีเฉาก๊วยเนี่ยเข้ามาในบ้านอีกด้วยความโมโหอยู่แล้วก็ไปจัดการลงกับแมวผลักประตูหนีบจนเฉาก๊วยไม่รอดคือจุดเนี้ยเป็นจุดที่ตัวละครทีเริ่มข้ามเส้นบางอย่างไปละต่อมาป่านก็รู้ความจริงว่าสามีตกงานพอเงินเก็บมันหมดลงเรื่อยๆเธอก็บอกป่านจะกลับไปทำงานแต่อีตาผัวนี่คือหน้าโมโหมากตอบกลับว่าอยากกลับไปทำงานหรือทำอะไรกันแน่คือถ้าฉันเป็นป่านฉันก็คงไม่ทน คืนนั้นเองนอนอยู่ที่ได้ยินเสียงกระดิ่งที่ยายข้างบ้านเอาไว้เรียกเฉาก๊วยอ่ะพอมองออกไปก็เห็นยายเดินอยู่หน้าบ้านตอนแรกเราจะเห็นแกนั่งรถเข็นเนาะขยับไม่ได้แต่ตอนนี้มาเดินป้อเลยทีก็งงอะไรวะและหนังก็ได้บอกเราว่าครอบครัวของพี่เกียรติเนี่ยได้ตายกันหมดแล้วพี่เกียรติจัดการก่อเหตุฆาตกรรมยกบ้านแล้วก็ยิงตัวเองตายตามคือหลายวันแล้วอ่ะแสดงว่าเสียงที่เขาได้ยินสิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่คนป่านยื่นคำขาดเลยตอนนี้เก็บของกลับกรุงเทพแล้วไปเริ่มต้นใหม่แน่นอนทีไม่ยอมเขาบอกว่าพูดง่ายนะป่านย้ายไปตอนนี้ผมจะเหลืออะไรอ่ะเธอก็เลยบอกว่าก็ยังมีป่านกับลูกไงแต่ทีก็ได้พูดมาคำหนึ่งซึ่งก็คงเป็นหนามที่สะกิดใจเขามาตลอดนั่นแหละผมไม่อยากกลับไปให้แม่คุณดูถูกผมอีกแล้วตอนแรกเหมือนจะเข้าใจกันนะเหมือนจะคุยกันดีแต่ไปมาก็ทะเลาะกันวนเข้ามาเรื่องอีคุณนพอีกหาว่าป่านเนี่ยมีชู้คือมันเป็นซีนเล็กๆที่เรียลลิสติกมากเลยนะเวลาคนทะเลาะกันเนี่ยคือมันแบบนี้เลยหาเรื่องเก่าขุดอะไรมาทะเลาะกันได้หมดดูเหมือนตอนนี้ทั้งคู่จำใจที่จะอยู่ต่อเนาะในหมู่บ้านมีคนตายข้างบ้านก็ฆ่ากันตายคนก็พากันย้ายออกไปหมดคือบรรยากาศแบบอย่างกับหมู่บ้านล้างและยิ่งอยู่ต่อก็ได้ยินเสียงทุกคืนข้างบ้านเนี่ยเสียงกระดิ่งแมวเห็นพี่เกียรติมายืนอยู่หน้าบ้านมั่งป่านเนี่ยยิ่งอยู่ยิ่งเครียดและลูกคนเล็กนัดก็มาบอกอีกว่าพี่ก๊อฟเขายังมาเล่นด้วยอยู่ด้วยความกดดันทั้งหมดเนาะเธอเลยตีลูกคือสติสตางค์ไปหมดแล้วคุมไม่ได้แล้วนึกถึงถ้าเป็นเราคงเครียดเหมือนกันผีก็กลัวระแวงก็ระแวงไหนจะโจรอีกข้างบ้านฆ่ากันตายทุกอย่างแบบถาโถมมากๆจนป่านเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะกลับกรุงเทพโทรบอกแม่แล้วเสร็จสับวันต่อมาเนี่ยแนนก็กลับมาบ้านเหมือนเดิมเสาร์อาทิตย์จะมาเก็บของเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปนอนหอเพื่อนต่อป่านเลยบอกแนนว่าเก็บของเราจะกลับกรุงเทพกันแนนได้ยินก็อึ้งนิดๆจะไปเลยเหรอแม่อะไรประมาณเนี้ยก็เดินไปเก็บผ้าที่ตากอยู่จนเกิดเป็นซีนนี้ขึ้นมาซึ่งผมคิดว่าซีนเนี้ยแทบจะเป็นภาพจำหนึ่งของเรื่องนี้เลยก็ว่าได้แล้วมันจะมีหลายความเห็นที่บอกว่าแค่ผ้าเช็ดหน้าจะตามปีนไปเก็บทำไมคือส่วนตัวนะผมเป็นคนที่ฟังเรื่องผีอ่ะมีเยอะมากและเรื่องที่มันแบบเหมือนในเรื่องเนี้ยคนฟังจะคิดว่าทำไมวะจะเข้าไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือคนเล่าทุกคนอ่ะที่ตัดสินใจทำอะไรที่มันตรงกันข้ามกับที่เราคิดอ่ะพูดเหมือนกันหมดว่าตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองคิดอะไรมันคิดแบบนั้นทำไปแบบนั้นคือเหมือนถูกกำหนดมาแล้วว่าเราต้องเจอผีอ่ะอะไรประมาณนั้นซึ่งชีวิตจริงถามว่ามีไหมผ้าเช็ดหน้าปลิวปีนตามไปเก็บเนี่ยผมว่ามันมีคนทำไม่ใช่ไม่มีเพราะฉะนั้นนี่มันไม่ได้เกินจริงเลยแนนก็ตามไปเก็บผ้าคือด้วยความที่กลับมาเสาร์อาทิตย์ไม่รู้ไงว่าข้างบ้านตายหมดแล้วก็กำลังหาผ้าเช็ดหน้าไหนวะจู่ๆมีคนเปิดประตูมาแนนก็ตกใจเข้าไปแอบแล้วผมชอบความซีนดีไซน์ตรงนี้มากเลยมีผ้าบังเป็นชั้นๆแอบเห็นแค่ขาเห็นแค่หน้าอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่มันหลอนมากเราก็จะเห็นใน POV ของแนนเนาะขาของคนค่อยๆเดินซิดๆตามมาจนมายืนมองเธออยู่ข้างหลังแนนก็ขอโทษค่ะแต่หารู้ไหมว่าที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่คนเห็นงั้นก็ตกใจวิ่งหนีเดินไปเจอยายนั่งรถเข็นอีกสภาพก็คือน่าจะเป็นตามที่ถูกฆาตกรรมทีนี้สติแตกหามไปโรงพยาบาลป่านเนี่ยพอเห็นลูกแบบนี้ก็รับไม่ได้ทีพยายามที่จะมาปลอบแต่ป่านคือแบบรักมันมากใช่ไหมบ้านหลังนั้นอ่ะดูลูกสิดูถ้ารักมันมากก็กลับไปอยู่กับมันเลยไปแนนมันซวยที่ต้องมีพ่อแบบเนี้ยจะไปตายที่ไหนก็ไปสะอึกอยู่นะคุณที
ซีนนี้ฉันสงสารทีมากนางก็น่าจ่อยอุ้มนัดกลับบ้านไปนอนพอมาถึงบ้านเนาะก็กำลังกล่อมให้ลูกหลับทีก็เลยถามลูกว่านัดชอบบ้านหลังนี้ไหมเด็กก็บอกชอบครับแต่นัดชอบตอนที่เราอยู่บ้านหลังเก่ามากกว่าณจุดนี้เราก็จะเห็นสีหน้าของทีนะครับคือทีเนี่ยน่าจะทำใจยอมรับได้แล้วว่าต้องปล่อยบ้านหลังนี้ไปแล้วเพราะมันถึงจุดที่ครอบครัวแบบพังลงเรื่อยๆมันจะกู่ไม่กลับแล้วแต่แน่นอนนี่คือองค์สุดท้ายของหนังมันต้องสาดความเป็นไคลแม็กซ์มาปรากฏว่าทีตื่นมากลางดึกนัดหายไปแล้วหาทั่วบ้านก็ไม่เจอโทรถามป่านก็ไม่ได้อยู่กับป่านจังหวะนั้นหันไปเห็นรองเท้าเบนเทนที่ตกอยู่บ้านพี่เกียรติเขารู้ได้ทันทีก็เลยรีบวิ่งไปพร้อมกับปืนที่ซื้อไว้ตอนต้นเรื่องคือเข้ามาเนี่ยบรรยากาศหลอนมากมีภาพวาดรูปครอบครัวที่กอบวาดเอาไว้มีเค้กวันเกิดคือเกิดการฆาตกรรมในคืนวันเกิดเลยทีก็หยิบภาพขึ้นมาดูแล้วอยู่ๆเด็กกอบนี่ก็โผล่มาจะมองหน้าก็ไม่กล้าได้แต่ถามว่านัดอยู่ไหมเด็กนี่ก็พยักหน้าแล้วก็ค่อยๆฉีกกระดาษตรงกลางเราก็จะได้เห็นใบหน้าที่เป็นรูโบตามสภาพศพของกอบเลยทีเห็นนั้นก็วิ่งขึ้นมาชั้นบนเข้าไปในห้องหนึ่งเราก็เจอคอมโบเซตผีแม่อีกตอนนั้นป่านกลับมาพอดีหันไปเห็นทีอยู่บ้านข้างๆเลยวิ่งไปเข้ามาก็เจอคุณยายมาต้อนรับทีเนี่ยหนีเข้ามาในห้องที่เกิดเหตุฆาตกรรมรอยเลือดยังเต็มกำแพงอยู่เลยแล้วก็เจอเข้ากับพี่เกียรติตรงนี้หนังก็จะทำให้เราเห็นนะครับว่านัดเนี่ยแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าในห้องนั้นนั่นแหละเห็นพ่อกำลังจ่อปืนไปทั่วเป็นวิชวลที่เราน่าจะพอเดาได้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นป่านก็วิ่งขึ้นมาพอดีตุกแน่นอนเราเดากันไม่ผิดกระสุนถูกยิงออกไปแล้วก็ไปโดนนัดแต่โชคดีที่ไม่ได้โดนจุดตายป่านก็ดีใจลูกยังไม่ตายแต่ทีเนี่ยเห็นภาพตรงหน้าแล้วแบบคือข้างในคงแตกสลายไปหมดแล้วก็เลยตัดสินใจยิงตัวเองซึ่งจังหวะซีนหลังจากนี้จะเป็นอะไรที่ผมชอบมากเหมือนกันเช่นฉากนี้โต๊ะที่มีเก้าอี้4ตัวสื่อถึงครอบครัวเนาะแต่มันจะมีแก้วใบหนึ่งที่เป็นรูปผู้ชายที่เป็นแก้วของทีแตกอยู่บนโต๊ะก็สื่อถึงทีที่ไม่อยู่แล้วของในบ้านละเกะละกะเละเทะไปหมดเปรียบเสมือนทุกอย่างเนี่ยมันพังทลายลงไปหมดแล้วชิงช้าอันนี้ที่ทีพยายามสร้างมาตลอดทั้งเรื่องมันมี4ตัวเนาะแต่กล้องเนี่ยโฟกัสแค่3สื่อถึงทีที่ไปแล้วนั่นเองอะไรพวกนี้ผมชอบมากเลยมันสื่อชัดถึงความหมายนะโมเมนต์นั้นได้ค่อนข้างดีทีนี้ปานก็เลยขับรถออกมามีนัดกับแนนนั่งอยู่เบาะหลังแล้วเราก็จะได้รู้อีกจุดหนึ่งนะครับว่าแนนหรือลูกคนแรกเนี่ยเกิดขึ้นมาบนความไม่พร้อมปานกะจะเอาออกแล้วแต่ทีห้ามไว้ซึ่งแนนเป็นเหตุผลหนึ่งและเป็นเหตุผลสำคัญด้วยที่ทำให้ทีเปลี่ยนเป็นคนใหม่กลายเป็นผู้นำครอบครัวรับผิดชอบทุกอย่างปานก็บอกว่าพ่อเขารักแนนมากนะลูกแนนเนี่ยเหมือนตอนต้นเรื่องเลยยังคงมองไปนอกหน้าต่างเหมือนช่วงแรกที่มาบ้านหลังนี้แต่ครั้งนี้มันมีบางอย่างเกิดขึ้นบางสิ่งที่แนนรับรู้ได้จริงๆแล้วว่าทีนั้นรู้สึกยังไงก็เป็นอันจบและด้านแหลกเป็น ending scene ที่ไม่ได้ฟูมไฟล์เนาะปิดจบด้วยภาพความสุขไม่ได้มีดนตรีเศร้าๆแต่แม่งโคตรเศร้าเลยครั้งแรกที่ดูไม่ได้รู้สึกอะไรแต่มาดูอีกครั้งตอนเนี้ยฉันน้ำตาซึมแบบทำไมเศร้าจังอย่างที่บอกเนาะครั้งแรกผมดูมันเด็กก็เลยไม่ได้โฟกัสอะไรมากกะจะดูแต่ฉากผีหลอกน่ากลัวแต่พอมาดูใหม่แล้วมันแบบนี่มันดรามาติกเฮอร์เรอร์ที่แบบตัวละครกลมมากและเหตุการณ์วุ่นวายทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่เพราะผีคือผีเป็นองค์ประกอบเป็นแวดล้อมไม่ใช่เหตุผลหลักเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยกระตุ้นที่ประกอบรวมกันเป็นความพังทลายที่เราได้เห็นก่อนจะไปประเด็นต่างๆผมขอพูดถึงสิ่งเหล่านี้ก่อนคือซีนผีหลอกทำไมคนถึงจดจำและดาแลนในแง่ของความน่ากลัวได้มากถ้ามองภาพให้ใหญ่ขึ้นเนาะทุกคนแทบจะบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหนังสยองขวัญสมัยนั้นเนี่ยน่ากลัวกว่าปัจจุบันมากเรามาพูดถึงซีนผีหลอกทั้งหมดในรัฐดาแลนกันหน่อยซีนแรกที่เห็นมะขินยืนรดน้ำต้นไม้อยู่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าตายแล้วอันนี้แทบไม่เห็นวิชวลอะไรน่ากลัวเลยซีนที่2อันนี้ไม่มีผีแต่แกดูบรรยากาศไม่มีคนครึ้มหมอกต่างจากตอนแรกลิบลับซีนที่3สั้นไม่กี่วิผีนั่งอยู่บนประตูหน้าหมู่บ้านเห็นเป็นดำๆไม่ค่อยชัดและไม่ได้มีซาวด์ดีไซน์อะไรน่ากลัวด้วยซีนที่4งานทำบุญหมู่บ้านซีนนี้เราจะเห็นแค่ขากับชายผ้าถุงแต่มันน่ากลัวได้สถานการณ์ที่ไม่ปกติซีนที่5พี่ยามเราเห็นเงาดำของผู้หญิงนั่งยกไปยกมาเนาะแล้วก็มาทางหน้าเลยประมาณ 1-2 วิซีนที่6แนนเข้าบ้านฝรั่งอันนี้เราเห็นแค่มือค่อยๆมาตัวมืดๆยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็เงาหน้าลางๆซีนที่7ทีเข้าบ้านฝรั่งอันนี้มีความเสียงความเงาแล้วก็เห็นยืนอยู่ไม่ได้ชัดแบบตรงๆซีนที่8เห็นในภาพกล้องที่ปอกคอแมวซีนที่9ซีนถีบตู้เย็นเป็นน่ากลัวปนคอมเมดี้ที่แบบผมชอบมากซีนที่10แนนเข้าไปข้างบ้านอันนี้จะเห็นวิชวลของผีชัดประมาณไม่กี่วิทั้ง2คนเลยซีนที่11ช่วงท้ายเรื่องที่ทีเข้าไปเจอคอมโบเซตผีหลอกแล้วป่านก็เจอยายอะไรพวกนั้นจะเห็นนะครับว่าซีนผีหลอกส่วนใหญ่เนี่ยผีออกไม่ชัดและถ้าลองมานับดูแล้วทั้งเรื่อง2ชั่วโมงเนี่ยมีอยู่11ซีนบางฉากไม่มีตัวผีเลยถึงออกชัดก็เห็นไม่กี่วิและเท่าที่ดูมาหนังสยองขวัญเก่
ก่าๆที่เป็นในเชิงผีหลอกวิญญาณหลอนนะที่คนบอกว่าน่ากลัวกันเขามักจะเล่นกันแบบนี้เล่นด้วยบรรยากาศความไม่รู้ของเรื่องราวความไม่รู้ของคนความลึกลับความไม่ชัดเจนของสิ่งต่างๆไอ้ความผีความวิชวลที่เห็นเป็นตัวเนี่ยจะน้อยมากถ้าเทียบกับหนังทั้งเรื่องถึงออกชัดก็ออกไม่กี่วิให้มันติดตาเล่นๆพอมันผสมรวมกับเนื้อเรื่องที่มันลึกลับน่าค้นหาแล้วแน่นอนมันติดมากับคนดูอย่างเราถึงเราจะเดินออกมาจากโรงแล้วก็ตามค่อนข้างต่างจากปัจจุบันเนาะปัจจุบันส่วนใหญ่ผีก็จะออกมาเป็นตัววิชวลชัดๆสยองเละๆซึ่งสำหรับผมมันกลัวได้แต่มันจะแค่ตอนนั้นน่ะพอหนังจบปุ๊บทุกอย่างมันก็จบมันไม่ได้ติดมากับเราเหมือนเมื่อก่อนอย่างที่ผมเคยพูดเนาะตอนนี้ผมไม่กลัวหนังผีเรื่องไหนอีกเลยคือวิชวลของผีอะไม่ว่าจะมารูปแบบไหนคือแบบไม่มีความกลัวเลยมันมี turning point จุดเปลี่ยนอยู่เพราะผมไปดูเรื่องจูออนผีดุก่อนหน้าที่จะดูเรื่องนี้กลัวขึ้นสมองมากแค่เห็นหน้าปกก็คือไม่กล้านอนบ้านคนเดียวแล้วแต่พอได้ดูจูออนปุ๊บอย่างที่ทุกคนรู้เนาะจูออนมันมาเป็นตัวออกมาทีมันไม่หลบเลยคายาโกะเนี่ยผมเลยแบบอ๋อผีแล้วก็หายกลัวไปเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่หลังจากนั้นจนถึงตอนนี้ไม่กลัวเลยก็งงเหมือนกันแนะนำถ้าใครอยากจะเลิกกลัวผีเนี่ยเลิกกลัวหนังผีให้ดูจูออนแต่กับบางคนอาจจะหลอนกว่าเดิมก็ได้นะในเรื่องลัดดาแลนด์เราจะเห็นซีนเหล่านี้บ่อยมากเป็นซีนที่ตัวละครเนี่ยมองออกไปจากนอกพื้นที่ของตัวเองไปยังสถานการณ์รอบนอกบ่อยๆหรือแม้แต่ถูกมองเข้ามาด้วยสายตาคู่อื่นสิ่งนี้มันก็สะท้อนได้ถึงสังคมมนุษย์เรานี่แหละที่มักจะสังเกตสะท้อนความคิดแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเอาเรื่องของตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นบ้านนั้นทำไมดูมีเงินจังวะทำงานอะไรเนี่ยบ้านนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมได้ยินเสียงทะเลาะกันทุกวันเลยดีนะที่เราไม่เป็นแบบนั้นเป็นต้นหรือถ้าเรามาขมวดรวมให้เป็นก้อนเนาะมันอาจจะถูกเรียกว่าเป็นแรงกดดันทางสังคมก็ได้ทั้งแบบที่เรารู้ตัวก็ดีไม่รู้ตัวก็ดีตัวละครอย่างทีเนี่ยชัดๆเลยในที่ทำงานเขาถูกมองเป็นต้นแบบถูกสายตาจับจ้องเอาเป็นแบบอย่างแม่ยายหรือแม่ของป่านเนี่ยเป็นหนึ่งในสมการที่ผลักดันเรียกได้ว่าเป็นต้นเหตุเลยก็ได้ทำให้ทีต้องทำอะไรสักอย่างในชีวิตและความคิดหรือทัศนคติของแม่ยายก็คือแนวคิดที่เสมือนเป็นแรงขับทางสังคมเช่นผู้ชายต้องได้เรื่องผู้ชายต้องดูแลครอบครัวเป็นช้างเท้าหน้าต้องทำงานมีเงินเดือนเยอะๆมีบ้านหลังใหญ่คือแรงกดดันของแม่ยายหรือแรงกดดันของสังคมเนี่ยมุ่งเป้ามาที่ทีแทบจะคนเดียวแต่ไม่ใช่ว่าป่านมองไม่เห็นป่านเห็นถึงสิ่งเหล่านี้เช่นกันเธอก็พยายามซัพพอร์ตพยายามตามใจทีอยากทำอะไรเธอก็ยอมพยายามเข้าใจทุกอย่างก่อนหน้าที่จะมาอยู่เชียงใหม่เนาะป่านเนี่ยจะเหมือนเป็น working woman คนหนึ่งเลยในเรื่องเราจะได้เห็นว่าสมัยก่อนเธอก็ทำงานจนทีตัดสินใจเป็นผู้นำครอบครัวเพื่อตอบสนองต่อแรงขับทางสังคมหรือแม่ยายนั่นแหละก็ซื้อบ้านที่เชียงใหม่พากันมาอยู่ที่นี่ให้ป่านเลิกทำงานดูแลลูกอยู่บ้านตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการเป็นเดอะแบกอย่างผีในเรื่องนี้ก็เหมือนกันเราจะเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะผีมะขินเองหรือผีครอบครัวบ้านข้างๆเนี่ยการที่ตัวละครเจอผีเหล่านั้นเขามักจะพาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์หรือว่าสถานที่ของพวกเขาคือไม่มีผีตัวไหนเข้ามาหลอกในบ้านเลยจริงๆก็มีอยู่ คือซีนที่ก๊อฟมานั่งข้างเตียงแล้วก็ตอนที่นัดหายไปเนาะอาจจะเป็นเพราะก๊อฟมาชวนไปมีอยู่2ซีนแต่นอกนั้นผีก็อยู่ในที่ของเขาไม่ได้มายุ่งวุ่นวายอะไรคือโดยส่วนใหญ่ตัวละครจะโดนผีหลอกจากการที่เข้าไปในที่ของวิญญาณเช่นแนนเข้าไปในบ้านฝรั่งเข้าไปข้างบ้านเป็นต้นและถ้าเราลองมาเปรียบเลยผีหรือวิญญาณเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเสมือนอีกหนึ่งโซเชียลเพรสเชอร์เช่นกันมาถึงอีกประเด็นที่หนังสะท้อนได้ค่อนข้างชัดคือภาพสะท้อนแนวคิดแบบปิตาธิปไตยหรือชายเป็นใหญ่มันคือแนวคิดที่กำหนดนอร์มหรือว่าบรรทัดฐานว่าผู้ชายเนี่ยคือศูนย์กลางของสังคมมนุษย์และจะมีการแบ่งแยกความเป็นชายเป็นหญิง Identify ว่าผู้ชายต้องเข้มแข็งมีเหตุผลเป็นผู้นำผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ใช้อารมณ์อ่อนแอกว่าการเลี้ยงลูกเป็นหน้าที่ของผู้หญิงเป็นต้นเอาข้างบ้านก่อนตะเกียรติในชัดเลยที่สามีหรือว่าเพศชายเนี่ยกดขี่ภรรยามีการใช้ความรุนแรงอีกก็เป็นการสื่อถึงการใช้แนวคิดนี้ใช้ความรุนแรงใช้อำนาจในทางที่ผิดเนาะส่วนทีเนี่ยผมคิดว่าเขาคงอาจจะมีแนวคิดนี้แต่อาจจะไม่ได้เข้มข้นอะไรมากแต่ด้วยแรงเสริมแนวคิดแล้วก็ความกดดันจากแม่ยายเนี่ยทำให้เขารับมาเต็มๆแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเองเป็นผู้นำให้ป่านออกจากงานมาเลี้ยงลูกอยู่บ้านไม่เปิดใจรับความช่วยเหลือจากป่านแม้ในตอนที่สถานการณ์ของครอบครัวมันวิกฤตแล้วก็ตามเริ่มมีการใช้กำลังใช้ความรุนแรงตั้งแต่ใช้อารมณ์กับลูกไม่ฟังในสิ่งที่ลูกบอกกระชากลูกเข้าบ้านฝรั่งจนได้รับบาดเจ็บเริ่มพูดไม่ดีกับป่านไม่ฟังป่านเรื่องเจ้านายกลับมีความคิดที่จะทำร้ายอีกฉากที่หันไปยิงและฉากนี้ที่ฆ่าแมวก็ล้ำเส้นไปแล้วเรียบร้อยแต่ท้ายที่สุดทีก็ยังคงมีสติอยู่บ้างแล้วก็เลือกปิดฉากตัวเองไปอีกสิ่งที่เราสังเกตได้นะครับคือแนวคิดนี้เนี่ยมันมักจะมาควบคู่กับ domestic violence หรือความรุนแรงในครอบครัวเสมออาจจะไม่ 100% แต่ส่วนใหญ่นั้นมีและแน่นอนว่าความรุนแรงทุกรูปแบบมันส่งต่อกันได้
เริ่มจากทีสักพักมาป่าที่ไปลงกับนัดในฉากนี้และในความเป็นจริงเนาะโอกาสที่จะส่งต่อถึงเด็กๆเนี่ยมีสูงมากโตขึ้นมานัดอาจจะกลายเป็นคนแบบทีก็ได้ที่เราจะเห็นได้ว่าเขามีความฉลาดทางอารมณ์ที่ค่อนข้างต่ำตั้งแต่ต้นเรื่องเลยคว้ารองเท้าปลาแมวแล้วมันจะมีอีกอิเลเมนต์หนึ่งก็คือปืนที่สื่อถึงจุดเชื่อมโยงแนวคิดนี้กับความรุนแรงรวมไปถึงจุดจบของปัญหาด้านสุขภาพจิตที่ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขที่มันเหมาะสมภายในครอบครัวเนี่ยมันก็อาจจะจบด้วยสิ่งนี้เช่นกันและหนังเรื่องนี้เล่นประเด็นเรื่องครอบครัวได้ค่อนข้างดีตัวละครอย่างแนนเนี่ยผมมองว่าเป็นภาพสะท้อนของปัญหาที่ค่อนข้างสำคัญและทุกคนมักจะประสบจะเรียกว่าปัญหาก็ไม่เชิงเนาะมันจะดูเป็นการโบยเกินไปหน่อยเพราะต้นเหตุที่ทำให้แนนเป็นแบบนี้เนี่ยส่วนหนึ่งพ่อกับแม่ที่ดันมีแนนตอนไม่พร้อมทำให้ต้องทำงานหนักสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาทั้งสองคนเลยไม่มีเวลาเลี้ยงลูกให้ยายเป็นคนเลี้ยงและยายก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้แนนมีพฤติกรรมแบบนี้แน่นอนว่าจะเกิดคำถามขึ้นในใจเด็กทันทีว่าทำไมฉันต้องไม่อยู่กับยายทั้งที่พ่อกับแม่ก็มีทำไมครอบครัวอื่นเขาอยู่กันได้ยิ่งมีนัดเนี่ยนัดได้อยู่กับป่านแล้วก็ทีรู้ได้จากคำพูดตอนต้นเรื่องนะครับว่าเห็นทุกทีมีไอ้นัดคนเดียวก็อยู่ได้ไม่ใช่เหรอจะมารักหนูอะไรตอนนี้คือยิ่งเป็นการย้ำชัดถึงการตั้งคำถามนะครับว่าทำไมน้องอยู่ได้กับพ่อกับแม่เนี่ยแต่หนูทำไมไม่ได้อยู่แน่นอนสิ่งเหล่านี้เป็น psychological trauma เป็นบาดแผลทางใจที่จะแสดงออกผ่านพฤติกรรมทุกคนลองเทียบพี่น้องกันได้นัดเนี่ยเป็นเด็กปกติดูมีความสุขเพราะว่าได้รับความรักความอบอุ่นเต็มที่จากครอบครัวส่วนแนนเนี่ยกลายเป็นเหมือนตัวปัญหาในความสัมพันธ์ของทุกคนยิ่งพอมาอยู่ด้วยกันพ่อก็ใช้อารมณ์อีกในมุมนี้ก็เข้าใจเนาะที่ทำไปเพราะหวังดีรักลูกแต่การแสดงออกแบบนี้สำหรับเด็กวัยนี้แล้วมันสื่อถึงความเกลียดชังไม่ได้สื่อถึงความห่วงใยและในเมื่ออยู่บ้านไปไม่มีความสุขแนนก็หันไปพึ่งพาเพื่อนหาความสุขจากที่อื่นตามเรื่องเลยแนนไม่ยอมกลับบ้านเลิกเรียนแล้วก็บอกว่าไปทำงานบ้านเพื่อนกลับเที่ยงคืนตีหนึ่งมั่งเพราะอยู่กับเพื่อนเนี่ยมันสบายใจกว่าอีกคีย์หลักสำคัญเลยในการรับมือกับเด็กในช่วงวัยนี้นะครับคืออารมณ์ของพ่อแม่ต้องตัดออกให้ได้ตัดความโกรธความไม่พอใจออกให้ได้ก่อนที่จะไปคุยกับลูกใครมีลูกฟังไว้เลยให้เราฟังมากกว่าพูด active listening ฟังไปให้เขาเล่ามาถึงเรื่องราวที่เขากำลังประสบถึงปัญหาที่เขากำลังเผชิญและการใช้คำพูดเนี่ยของพ่อแม่ก็สำคัญไม่ควรใช้คำในเชิงที่เหมือน investigate เหมือนสอบสวนนะเช่นทำไมเป็นแบบนั้นล่ะทำไมเป็นแบบนี้ทำไมทำแบบนั้นทำไมทำแบบนี้อะไรแบบเนี้ยสิ่งสุดท้ายคืออย่าห้ามยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุออกกฎมาเลยห้ามนู่นห้ามนี่เวลานู้นเวลานี้ให้เปลี่ยนเป็นทำข้อตกลงกันแทนให้ไปดีลกันแทนแม่อยากให้เป็นแบบนี้หนูว่าไงอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นข้อมูลสั้นๆจากกรมสุขภาพจิตเนาะในการรับมือเวลาเรามีคอนฟลิกต์กับลูกที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นซึ่งผมก็มองว่าสุขภาพจิตในครอบครัวเป็นอะไรที่สำคัญมากและสถาบันครอบครัวเนี่ยถือเป็นรากฐานของคนคนหนึ่งเลยว่าเขาจะโตมาเป็นแบบไหนจะกลายเป็นคนดีหรือว่าเป็นปัญหาสังคมกันแน่ส่วนตัวผมก็มีลูกนะมี3คนชื่อคุโรจังชานมแล้วก็เฮงเฮงทุกวันนี้พยายามคุยกับเขาด้วยเหตุผลนะแต่ลูกฉันไม่ทำตามเลยแกดูชอบทำหน้ามึนอย่างเงี้ย ทีนี้ทุกคนสงสัยกันไหมว่าการที่มีคนตายในหมู่บ้านเนี่ยมันสามารถส่งผลกระทบต่อคนที่อาศัยอยู่ในนั้นแบบในหนังไหมคือในหนังเรื่องทุกอย่างมันเริ่มขึ้นเพราะว่ามีเหตุฆาตกรรมหลังจากนั้นครอบครัวหลักของเราก็เริ่มมีปัญหาต่างๆรวมไปถึงผลกระทบต่อเพื่อนบ้านคนอื่นเช่นเจี๊ยบอันนี้โดยตรงเพราะน่าจะโดนผีมาขินหลอกเหตุการณ์ตอนทำบุญหมู่บ้านยิ่งท้ายเรื่องเนี่ยคนพากันย้ายหนีหมดเลยคำถามคือทำไมเพราะผีหลอกหรือเปล่าแล้วถ้าไม่มีผีล่ะเป็นเราจะกล้าอยู่หรือเปล่าก่อนจะไปตรงนั้นผมจะชวนดูคีย์เวิร์ดในเชิงจิตวิทยาเหล่านี้ก่อนอันแรกเนาะคือ stressor มันเป็นเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความเครียด stressor ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องที่ไม่ดีอย่างเดียวเรื่องที่ดีก็เป็นได้เช่นการสัมภาษณ์งานการได้งานใหม่การเริ่มต้นงานใหม่เป็นต้นต่อมาคือคำว่า psychological stress หรือความเครียดเป็น reaction ของร่างกายที่ตอบสนองต่อ stressor ถ้ามีความเครียดในระดับที่เหมาะสมมันก็จะช่วยผลักดันเราให้ทำสิ่งต่างๆพัฒนาจิตใจให้เข้มแข็งขึ้นได้แบบนี้เราจะเรียกว่า you stress แต่ถ้ามันมีมากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกทุกข์ทรมานจัดการกับมันไม่ได้รู้สึกถูกคุกคามเป้าหมายในการใช้ชีวิตแบบนี้เราจะเรียกว่า distress ต่อมาคือ traumatic event อันนี้เด็กแก๊งที่ดูคลิปของเราบ่อยน่าจะพอรู้กันบ้างมันคือเหตุการณ์วิกฤตมองเผินๆมันอาจจะเหมือน stressor เนาะแต่กับ traumatic event เนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงกว่ามากๆและไม่ได้รวมไปถึงอีเวนท์ที่มันเป็นเรื่องดีไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ตามธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหวน้ำท่วมสึนามิหรือเหตุการณ์ที่เกิดจากมนุษย์เช่นสงครามการถูกทำร้ายถูกล่วงละเมิดการฆาตกรรมเป็นต้นซึ่ง traumatic event ก็จะส่งผลให้เกิดบาดแผลทางใจหรือที่เราเรียกกันว่าอะไรนะคะนักเรียนใช่แล้ว psychological trauma เก่งมากแปะ
ก็อันสุดท้าย traumatic reminder คือสิ่งกระตุ้นที่มันทำให้เรานึกถึง traumatic event นั้นๆเช่นถูกผู้ชายล่วงละเมิดทางเพศมาตั้งแต่เด็ก traumatic reminder ก็อาจจะเป็นมนุษย์เพศชายทุกคนที่เราเจอทีนี้กลับมาที่รัดดาแลนด์แน่นอนเหตุฆาตกรรมเนี่ยเป็นได้ทั้ง stressor และ traumatic event ซึ่งถ้าตัวละครของเราเห็นเหตุฆาตกรรมนั้นด้วยตาตัวเองและเป็นผู้รอดชีวิตหรือว่ามักขินเป็นญาติของตัวเองเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะถือเป็น traumatic event เนาะทำให้เกิด trauma ทางใจและพัฒนาไปเป็น PTSD ได้แต่ในหนังไม่ใช่แบบนั้นแต่แน่นอนว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันส่งผลกระทบต่อจิตใจของคนในหมู่บ้านจะมากจะน้อยก็ต่างกันไปตามปัจเจกและนอกจากเหตุการณ์นี้ที่เป็น stressor มันก็จะมีการล่ำลือเรื่องผีมักขินขึ้นมาคือไม่ว่าผีจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ตามผมมองว่า2สิ่งนี้คือ stressor ชั้นดีที่ทำให้ทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกเครียดมันกระทบต่อจิตใจซึ่งถ้าเครียดแบบไม่ดีก็คือ distressนอกจากความเครียดแล้วยังมีความหวาดระแวงอีกคือระแวงผีแล้วต้องระแวงความปลอดภัยขนาดในหมู่บ้านเดียวกันคนนอกเข้ามาได้ฆ่าหมกบ้านได้รปภ.ก็มีแล้วบ้านฉันจะเหลือหรือจะปลอดภัยไหมมันก็อยู่ด้วยความระแวงเป็นเราก็คิดทุกวันนะเนาะซึ่งตัวละครอย่างป่านตอนแรกก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากแต่พอมีสเตรสเซอร์อย่างการฆาตกรรมเนี่ยรับรู้ปุ๊บเริ่มใจไม่ดีละมีอีกสเตรสเซอร์หนึ่งเรื่องผีได้ยินคนอื่นก็พูดกันแต่คนนั้นก็ย้ายออกคนนี้ก็ย้ายออกจิตใจมันก็เริ่มถูกกระเทาะไปเรื่อยๆไหนจะเหตุการณ์ตอนทำบุญอีกสิ่งที่ตัวเองเห็นทุกอย่างล้วนเป็นสเตรสเซอร์ของเธอทั้งสิ้นอันนี้พูดถึงในเชิงเหตุการณ์รอบตัวในหนังเนาะยังไม่รวมถึงปัญหาชีวิตที่ต้องเผชิญอีกค่าบ้านค่านู่นค่านี่แฟนตกงานทะเลาะกับแฟนความสัมพันธ์กับลูกความสัมพันธ์กับแม่ป่านกับแม่ก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่สิ่งเหล่านี้แน่นอนรู้สึกไม่สบายใจเครียดห่วงกังวลขึ้นเรื่อยๆและตอนท้ายเรื่องที่เป็นจุดที่ทำให้แบบตัวละครอยู่ไม่ได้ละคือสเตรสเซอร์อย่างการฆาตกรรมของบ้านพี่เกียรติเกิดขึ้นข้างบ้านเลยและยิ่งตัวเองได้ยินเสียงแปลกๆตอนกลางคืนทุกวันอีกนั่นทำให้ป่านตัดสินใจเลยว่าจะกลับกรุงเทพอีตาทีเนี่ยไม่สนแล้วจะไม่กลับฉันไม่สนแล้วฉันจะกลับเอาลูกกลับด้วยแต่พอมามองทีเป็นตัวละครที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางอะไรเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรต่อสเตรสเซอร์ทั้ง3อย่างนี้คือพื้นฐานของทีเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นคนที่เก็บมีปัญหาอะไรเก็บรู้สึกอะไรเก็บไม่พูดซึ่งการเก็บความเครียดเหล่านี้เนี่ยมันจะไปแสดงออกผ่านพฤติกรรมแทนอย่างที่ผมบอกทีดูมีปัญหาด้านการควบคุมอารมณ์ตั้งแต่เริ่มแล้วตั้งแต่ยังไม่เจอผีอ่ะคือมีมานานแล้วและสเตรสเซอร์ที่มันเกิดขึ้นก็อยู่ที่แต่ละคนเนาะว่ามันจะกลายเป็นแค่เรื่องนึงหรือจะกลายเป็นดิสเทรสสำหรับคนนั้นอย่างทีเนี่ยไอฆาตกรรมไอผีก็แค่เรื่องนึงทุกหมู่บ้านก็มีอ่ะแต่ผมมองว่าสิ่งที่เป็นสเตรสเซอร์จริงๆของทีเนี่ยคือเรื่องแม่ยายแล้วก็แรงกดดันทางสังคมต่างๆนานาเป็นสเตรสเซอร์หลักเลยที่ทีพยายามจะรีสปอนส์ทำทุกอย่างเพื่อให้ชนะสิ่งเหล่านี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องผีมาขินเรื่องการฆาตกรรมเรื่องฆ่ายกบ้านพี่เกียรติแม้จะไม่ได้เป็นสเตรสเซอร์ที่กระทบจิตใจทีโดยตรงแต่มันไปกระทบป่านกระทบแนนและส่งผลมาที่ทีเป็นปัญหาต่างๆทางอารมณ์การทะเลาะกันการไม่เข้าใจกันถ้าเรามามองแค่เรื่องผีเนาะถามว่าทำไมเรื่องผีมาขินถึงมีพลังขนาดนี้มี power ถึงขนาดที่ทุกคนในหมู่บ้านพากันย้ายหนีโดยปกติแล้วเรื่องเล่าตำนานต่างๆที่ถึงแม้จะไม่มีความจริงอยู่ในนั้นแต่ที่มันสามารถทรงพลังและส่งผลต่อคนคนหนึ่งได้เนี่ยเพราะมันรีเลทมันเกี่ยวข้องกับผู้ที่เสพเรื่องนั้นนั่นเองสมมุติในหมู่บ้านรัดดาแลนด์มีเรื่องเล่าผีมาขินขึ้นมาที่บอกว่าโดนฆ่าหมกบ้านแต่คนที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยอยู่มาตั้งเป็นปีแล้วไม่เห็นมีเหตุการณ์เลยไม่เคยเห็นตำรวจมาทักทีก็คงไม่มีใครกลัวเพราะมันไม่ได้รีเลทกับคนเหล่านั้นกลับกันคนที่กลัวเนี่ยอาจจะเป็นคนนอกหมู่บ้านด้วยซ้ำและก็คงพากันมาหาบ้านที่เกิดเหตุมาลองดีต่างๆนานาทีนี้กลับมาที่ตอนท้ายเรื่องนี้นึงที่ทุกอย่างมันพังไปหมดแล้วสำหรับป่านเนี่ยเธอเริ่มใหม่ได้เพราะมีบ้านมีครอบครัวให้กลับไปทำงานได้ถามว่าทีกลับไปทำงานได้ไหมก็ได้กลับบ้านก็ได้แต่กับทีบ้านที่เขาต้องกลับหรือไม่ว่าจะเป็นการหวนกลับไปเช่าบ้านแบบเดิมอยู่มันทำให้เขารู้สึกเหมือนโลกที่พยายามสร้างมาทั้งหมดพังทลายลงมันทำให้คำดูถูกของแม่ยายเป็นจริงถึงหนังจะไม่ได้บอกตรงๆเนาะว่าแม่ยายเกลียดขนาดไหนแต่เรารับรู้ได้เลยว่าเยอะถึงขั้นที่เลี้ยงหลานให้เกลียดพ่อตัวเองได้ตอนอยู่กรุงเทพคงโดนพูดดูถูกไว้เยอะเหมือนกันทีเลยเลือกที่จะชนทุกอย่างจากตอนแรกสเตรสเซอร์เรื่องแม่ยายเป็นยูสเตรสที่โอเคเหมาะสมผลักดันเอาคำดูถูกเหล่านั้นมาเป็นแรงให้เปลี่ยนตัวเองทำงานไปตอนที่มีเนียนก็ยังพอควบคุมได้พอมีนัดปุ๊บไม่ได้ละฉันจะเช่าบ้านอยู่แบบเดิมไม่ได้ฉันต้องมีบ้านของตัวเองยังเป็นยูสเตรสอยู่อดทนพยายามทำงานจนได้บ้านมาพอไอจุดที่มาอยู่ที่รัดดาแลนด์เนี่ยอย่างที่ผมบอกเนาะสเตรสเซอร์เรื่องฆาตกรรมเรื่องผีไม่ได้กระทบทีโดยตรงแต่มันกระทบป่านกระทบ
ทบแนนแล้วก็มาที่เขามันเพิ่มเข้ามาไหนจะปัญหาชีวิตตกงานเป็นสเตรสเซอร์หนักเลยแล้วมันก็จะไปกระทบสเตรสเซอร์ของแม่ยายอีกมันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลายเป็นดิสเตรสของเขาที่หนักขึ้นเรื่อยๆปัญหาถาโถมจากทุกทางและด้วยแนวคิดปิตาธิปไตยที่น่าจะมีอยู่เดิมนิดหน่อยบวกกับแม่ยายเสริมเข้ามาบวกกับความอะไรก็แล้วแต่นิสัยส่วนตัวฉันยอมไม่ได้ฉันต้องเก็บทุกอย่างฉันต้องทำด้วยตัวเองไม่ให้ใครช่วยแน่นอนว่าส่งผลถึงพฤติกรรมและการควบคุมอารมณ์จะเห็นนะครับว่าหลังๆเนี่ยทีเริ่มคุมตัวเองไม่ได้ตอนแรกแค่ตะคอกแค่ว่าลูกต่อมาเริ่มฉุดกระชากจนได้รับบาดเจ็บมีการทำร้ายร่างกายหัวขโมยมีการฆ่าแมวและสุดท้ายถ้าเราตัดเรื่องผีออกไปเนาะคือการแก้ปัญหาด้วยปืนหรือความรุนแรงผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินข่าวมีหลายเคสมากที่พอฆาตกรรมคนในครอบครัวและฆ่าตัวตายตามเนื่องจากปัญหาชีวิตที่รุมเร้าเขาไม่สามารถจัดการปัญหาเหล่านั้นได้ไม่สามารถจัดการความเครียดเหล่านั้นได้ในรัดดาแลนด์อย่างที่ผมบอกถ้าตัดเรื่องผีออกไปผมว่ามันก็สะท้อนให้เห็นถึงกรณีเหล่านี้นั่นแหละความกดดันของชนชั้นกลางที่ต้องแบกรับแบกทั้งตัวเองแบกทั้งครอบครัวพี่เกียรติเนี่ยอาจจะเลยชนชั้นกลางไปแล้วเพราะชาวบ้านเขาบอกว่าธุรกิจแกล้มละลายเป็นหนี้10 ล้านก็เลยก่อเหตุแต่กับทีเนี่ยชัดๆเลยเป็นชนชั้นกลางที่ต้องฝากชีวิตเอาไว้กับเงินเดือนของบริษัทต้องแบกรับทุกความกดดันไม่ว่าจะทางสังคมต้องมีบ้านดีๆหน้าที่การงานดีๆต้องเป็นช้างเท้าหน้าเป็นผู้นำครอบครัวแม้ว่าความจริงตัวเองจะเป็นแบบนั้นไม่ได้ 100% ก็ตามแต่เขาก็พยายามจนถึงขนาดที่ปัดทุกความช่วยเหลือจากป่านจนทุกอย่างมันพังทลายลงมาตอนท้ายที่ถูกผีหลอกและยิงโดนัทเนี่ยอย่างที่บอกเนาะถ้าเรื่องนี้ไม่มีผีเหตุการณ์นี้มันก็สะท้อนถึงความเครียดที่ต้องแบกรับจนตัดสินใจดับชีวิตคนในครอบครัวเหมือนตามหน้าข่าวแต่ปรากฏว่าทำแล้วไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเลยมีหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมทีไม่เข้าไปดูลูกจนป่านมาแล้วก็ยังนิ่งผมมองว่าทีเนี่ยเขาแหลกสลายไปหมดแล้วถ้าผ่านเหตุการณ์วันนี้ไปแน่นอนกฎหมายต้องทำอะไรอยู่แล้วสักอย่างแม่ยายจากที่เกลียดก็คงเข้าไส้ไปอีกมายิงหลานฉันนัดเองไม่ได้รู้อีโหน่นี่อาจจะฝังใจกลัวพ่อไปเลยแนนยิ่งแล้วใหญ่อาจจะเกลียดมากกว่าเดิมจะเหลือก็แต่ป่านที่แม้จะยังไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่โดยพื้นฐานจิตใจที่เราเห็นมาทั้งหมดนะครับเธอคงรับฟังทีแล้วก็เปิดใจเอาง่ายๆคือคำว่าครอบครัวสำหรับทีเนี่ยมันพังไปหมดแล้วทำให้เขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงผมจำความรู้สึกแรกที่ดูหนังเรื่องนี้ได้แบบฉันเกลียดมากตัวละครตัวเนี้ยอะไรของมันวะก็ใช้อารมณ์มันเป็นอะไรของมันอะไรเงี้ยแต่พอกลับมาดูตอนนี้รู้สึกเข้าใจมากขึ้นแล้วก็สงสารมากๆที่ต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้คือไม่ได้บอกว่าสิ่งต่างๆที่เขาทำมันถูกเนาะแต่มันมีเหตุผลในเชิงจิตวิทยาเกี่ยวกับความเครียดความกดดันทางสังคมนั่นแหละที่ผมพูดไปทั้งหมดที่มันผลักดันให้คนคนหนึ่งมีพฤติกรรมแบบทีจนขาดสติแล้วก็จบลงด้วยความรุนแรงและแน่นอนรัดดาแลนด์ความผีไม่ใช่แกนหลักเลยสามารถตัดซีนผีหลอกไปได้เลยโดยที่ธีมของเรื่องยังครบเป็นดรามาติกฮอร์เรอร์ที่ผมแบบชอบมากและไม่ได้คิดว่าตัวเองจะชอบขนาดนี้ซึ่งฉากจบเนี่ยเป็นอะไรที่มันทำให้เราเข้าใจตัวละครทีมากขึ้นกว่าเดิมอีกทำให้เรารู้ว่าทีแต่ก่อนไม่ได้เป็นผู้เป็นคนแบบนี้อาจจะเสเพไปวันๆดูไม่มีอนาคตกว่านี้เยอะแม่ยายถึงเกลียดนักเกลียดหนาและการมีแนนนั้นเกิดขึ้นบนความไม่พร้อมป่านถึงขนาดจะทำแท้งได้ซ้ำแต่ทีเลือกที่จะไม่ทำแบกหน้าไปหาแม่ยายโดนด่าไปชุดใหญ่เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็สร้างครอบครัวมันจะมีอีกซีนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือทีเนี่ยทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างย้ายบ้านมาก็พาครอบครัวไปไม่รอดแต่มันจะมีอันนึงที่สื่อถึงความพยายามของทีมาโดยตลอดคือชิงช้าหน้าบ้านเราจะเห็นนะครับว่าเนี่ยทำมาตลอดเลยตั้งแต่ต้นเรื่องไม่เคยขอให้ใครช่วยด้วยจนหนังใกล้จบแล้วก็ยังไม่เสร็จแต่ท้ายที่สุดมันก็สมบูรณ์ในแบบที่เขาต้องการแต่เป็นตอนที่ทีไม่อยู่แล้วมีที่นั่ง4 อันครบสำหรับครอบครัวก็คงสื่อถึงตอนจบที่ทุกคนต่อกันติดทุกคนเข้าใจกันป่านเข้าใจทีแนนเข้าใจพ่อมากขึ้นแต่เขานั้นไม่อยู่แล้วและหนังก็ปิดจบด้วยภาพของทุกคนที่เล่นชิงช้ากันยังมีความสุขถึงมันจะไม่ใช่ชิงช้าอันเดียวกันกับที่ทีสร้างมาตลอดทั้งเรื่องแต่มันคือสิ่งเดียวกันกับที่เขาพยายามสร้างมาทั้งชีวิตนั่นก็คือคำว่าครอบครัวก็จบไปแล้วสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกรัดดาแลนด์ไม่คิดว่าคลิปจะยาวขนาดนี้ตอนแรกคิดว่าน่าจะ 30-40 นาทีเหมือนเดิมยิ่งทำยิ่งยาวขึ้นวะก็แน่นอนท้ายคลิปไม่มีอะไรมากอยากขอบคุณทุกคนไม่รู้จะมีสักกี่คนนะที่ฟังมาถึงตอนท้ายเนี่ยแต่ผมพยายามจะขอบคุณทุกคนแบบทุกคลิปเลยที่ติดตามคอยดูเป็นกำลังใจให้กันเสมอแบบขอบคุณจริงๆถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยช่องนี้ก็คงไม่ได้โตขนาดนี้สำหรับผมไม่คิดว่ามันจะถึงขนาดนี้เอาจริงๆตอนแรกคิดว่ามันจะโบโบเบ้ๆด้วยซ้ำก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแน่นอนสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อไปอยากให้ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยผมจดไว้หมดนะว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่คนคอมเมนต์มาเนี่ยหรือว่าอยากฟังในด้านไหนก็บอกได้เช่นเรื่องนี้อยากฟังในมุมมองการแพทย์ในมุมมองมนุษยวิทยาอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ผมจะพยายามเสาะหาทุกข้อมูลที่มันเจาะลึกมาให้ทุกคนได้ฟังกันก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ติดตามกันนะครับและสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย
บายบายไปแล้วไปจริงๆแล้วนะ